ดยที่ผมอาจจะขออนุญาตเริ่มจากวิทยากรท่านแรกนะครับทางซ้ายมือของผมนะครับคุณเจมส์ฟองนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับจากบริษัท RSA ซึ่งมีความรู้แล้วก็ดูเรื่อง compliance มีประสบการณ์ในการทำเรื่อง risk assessment นะครับมาอยู่นานหลายปีวันนี้ก็เชิญท่านมาแชร์ประสบการณ์นะครับอาจจะปูพื้นฐานด้วย GDPR คืออะไรนะครับในมุมมองของคนที่เข้าไป implement ให้แล้วมันมีมุมมองอะไรที่จะแชร์กับเราเป็นพิเศษไหมในเรื่องการ implementation ให้ระบบให้ได้ตาม GDPR นะครับMay I invite our first speaker, Mr. James Fong, to maybe share your experience about what you have been. Yes, please. You can use your slide deck, please. Hi, good afternoon. Can everyone hear me? Okay, so maybe I just take this one off. I thought I could speak Thai after wearing this. So obviously, technology has not reached that level. How I wish, I can just wear the device and I can actually communicate with you in Thai, right? Sawadee krap. Right. Thank you for having us here. I think all of us are very privileged to be in here with you. So many people here in the room, except for the timing. As you know, especially after lunch, it's always the toughest, right? Right? The biggest risk of all. Right, to keep you awake in a very, very heavy subject, which we are going to go through today in the whole afternoon. Right? So, what I'd like to share with you from our experience in RSA Archer, right? Archer is actually a GRC solution, right? It's a global, most deployed GRC solution in the world. And it's actually used by most of the banking fraternities, the big names for the banks on compliance risks, as well as now they are looking into not only just for regulatory and internal compliance, but also on privacy management, privacy protection compliance, right? So am I going too fast? Everyone okay with the pace? Right? I'll try to keep consideration, to be clearer in my conversation. Okay? So hopefully the translator also can actually catch up with what I'm saying. Right. So the question has always been, are we ready for GDPR? I've actually been speaking in a lot of conferences regionally as well as even in the US on compliance with data protection and privacy regulations. Right. And the question has always been, are we ready? Right. So always, I would like to start off with question back to you is, when will we be ready? Right? As you know, requirements change all the time. Businesses change all the time. When will we be at a place or time to say that, yes, we are ready for GDPR now? What about tomorrow? What about 1 month later? Things change, right? So I would think maybe my title is also not correct. It's incorrect. Are we ready? You say, how to get ready for GDPR? Right? So this is should be actually a continuous effort to look into how we actually protect data, just like how we protect our own company assets. Right? So very important for GDPR, no conversation should start without this step 1, engaging your legal and compliance teams. Okay? We at RSA, we are also part of the Dell team, right? We're part of the Dell organization. We're very strong in terms of globally, we're very strong in terms of looking into GDPR and compliance in all the jurisdictions that we operate in. As you know, Dell, EMC are our parent companies. We operate in all countries. I would say 157 of them, right? So in terms of regulations, plenty. Data protection as well, different regions will have different. Right now, I would say the benchmark that other regions are looking at is actually GDPR. And definitely our CLO, Chief Legal Officer, our CCO, Chief Compliance Officer, I'm sure my fellow panelists as well will share, right, that they cannot do this alone. Similarly, like all of us in this room, I'm sure some of you are the DPOs, I'm sure some of you are the controllers, right, or even the data processors. That's the most painful part, right, as a data processor. Later, I will touch a little bit more. I'm sure the rest of the panelists can also feel the pain, right, that I feel for you. But nevertheless, don't worry. There are solutions, right? There's always answers to most of the things that we're going to talk about today.
So that's the most important step one. Right? I'm not going to go through in very detail in terms of what GDPR is, right? But very much just touch on a little bit of the flavor. I assume that you all are more experts than me because I would assume that you look at GDPR every day of your working life or even your weekend life or private life, right? Right, I'm sure. You have to always be very concerned about how information, data is protected within the organization, right? So the current situation here is, of course, I'm sure everyone knows what GDPR is. Like moderator has mentioned, that effective date is actually next week, right? Which is a very, very timely session today to reinforce some of the matters. But if by today is, what is the date today? It's the 19th, right? 18th. So if you're still not ready for GDPR, you got a lot of work to do in that 5 days next week to report to your board and your senior team. But just like to stress on the definition of personal data, as you can see from the screen, you can see, right? Don't worry, the deck has also been shared as well. It's widely defined as including name, physical address, email address, ID number, location, online identifier, credit card number, and health information. As increasingly, as you can see, I'm sure you all have Facebook, all of you? Yes? Okay, hopefully don't watch it during working hours. But have you seen Mark Zuckerberg on Facebook recently? Right? In front of the US Congress, right? And he was grilled for what, more than 10 hours? Right? He's not the only person being grilled. The rest of his representatives in all the other regions as well, right? So there's also, in Singapore, where we follow it very closely as well, they were also grilled, okay, by the entire parliament themselves, right? So this is only Facebook, a non-government organization, a private organization. What do you think will happen if you are a government organization and something of this breach magnitude happens? Really, we have to look somewhere else, right? We can't look down here, we have to look upwards. Pray to God. Pray more often. Right? Imagine yourselves in that position. All of us don't want to put ourselves in that position, as well as don't want to put our bosses and our board of directors in that position. Very importantly. So you guys have a very, very strong role to play. Okay? So what does it change in terms of GDPR? Traditionally, I think if you go back to the history, there's been a law of data protection acts already in place in Europe, right? Especially in the UK. So this actually enhances and also crystallizes some of the more key points, right? You can read actually from the 4, but I would like to stress on the 4th point here, where the notification of a serious breach has to be reported within 72 hours, right? Sounds very easy, but if you put that into your actual process, right? If a real breach happens within your organizations, what will happen in that 72 hours? Is critical to your compliance or non-compliance to GDPR, right? It's a lot of effort as well as a lot of planning has to be put in place on that portion, okay? And again, similarly, when every time I talk about data protection, I always tie it back to what we do for cybersecurity, right? Is it two separate things, or is it a subset of each other, right? We cannot divorce these two absolutely with a cut of a knife, right? I'm sure the rest of my panelists also will share later, okay? When we do our controls, when we address the risks and the controls for cybersecurity, right? Protection of our assets, IT assets and non-IT assets, we also will look into to have to consider the impact that we will have on GDPR or any other data protection acts in the region, okay? So over here as well in the GDPR, they also specify, I'm trying to collapse that few hundred pages of GDPR into a few slides for you to keep it simple, right? So here companies must also tell how the data will be used, okay? Grant access to correct and erase, comply with requests, right? So that's where the consent comes in, as Kun En has actually mentioned, right? Keep data, personal data secure. I think out of all these 9, number 4 is the most difficult, right? Because it's a combination of human effort, like us, as well as technology effort, right? These two have to be together. And later, I will expand a little bit more on these two areas, the technology portion, as well as the what we call business portion, right? Us. Should it be just us, or should there be other players or other actors in this particular field,
What's the penalty? As well, I think you are very aware, right? There's dollar implications, of course, to a lot of organizations, right? So are we concerned at this moment? Maybe not in APJ, right? Because I do a lot of work across the region, Southeast Asia, Hong Kong, Greater China, and definitely something like this to happen, it will be some organization over in Europe or US first. They won't go after anyone in APJ. So we are safe for a little while, all right? But just to bring up a bit of what is happening across the globe as well. So for example, in Philippines, they have also a Data Protection Act, okay? And it mirrors very closely to the GDPR. But in addition to just financial loss or financial fines and penalties, they also have jail term for the DPO, okay? Ranging from 1 year to 5 to 6 years, depending on severity. So the next question is, who wants to be DPO, right? I'm sure over here as well, later maybe we can have a little more discussion. Who do you think should be the rightful DPO, right? There are many versions, there's no right or wrong, but normally it probably will be on top of what your existing work is already there. Then you are also tasked of being a DPO, okay? That's normally how it started, okay? Unless your organization is really big enough to actually have a dedicated DPO itself. But does your salary increase with your DPO responsibilities? I hope so. I hope so, seriously, right? Because if not, let's say for example, if you're in Philippines, in any banks or organizations there, you could go to jail, right, for taking that responsibility. So you can see that increasingly other countries and organizations are taking this very seriously, not just from a compliance and fear of getting fined and penalties, but how to actually govern the business better. Right? Later, we'll talk about it as a competitive advantage. So the game changers here is, of course, you have the DPO, right? Data breaches get costlier. So to do this exercise, it's not easy. I think my counterparts later will share how do you do it at source, right? How do you tackle the data protection initiatives at source? So there are a lot of initiatives that you need to put in. First step is always the asset inventory. What type of personal data do you have? Is it in one database, which I don't think so, right? Most organizations will have it in multiple touch points, physical and digital. So how do we actually get all this together? And of course, that is just the first step. Second step is classify them into different categories, what is severity, then how we're going to protect each individual item according to severity, etc., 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 etc. It's a long process, right? Privacy by design, right? And of course, it's a global mandate, like I mentioned. Most organizations across the other regions actually look at it as a best practice, right? And sooner or later, as we can see, all governance initiatives of this manner will be adopted slowly by the rest of the region. So it's going to come, okay? Providing evidence and, of course, EU resident rights. Right. Just touch on a little bit of the impact. The wheels are already in motion, as you can see there. Maybe not so clearly. Can you see? How come the chart has not moved? Yeah. Sorry, I have another screen. Okay, is it here? One step after. After. Because I want to let you have a look at the statistics that we have. No, go down. Slide number 10, please. One more. Thank you. All right. So teams are being established, as you can see on the on my right, on your left-hand side. Okay, 42% is driven by a small team of managers and directors to start off this initiative. Right. Cross-involvement is also important, like I mentioned. Who should be accountable if there's a data breach? I know DPO is definitely going to be answering it, right? But apart from that, who in your organization should also be involved in this particular initiative? As you can see there, it's not only the CIO, we're also talking about business units, legal, customer experience, human resource, most of the other functions within an organization, right? At the later part of my presentation, I have a slide that talks about that as well. Okay. Leadership is key. 46% of companies that are currently fully compliant, this is a very key statistic, right, have a chief data protection officer responsible.
right? And it's proven to be effective, okay, of having one. But how do we actually get this across the line, across our companies, to actually sell the idea to the C-suite level as well as to the board of directors? That's where I think we have a lot of work to do, okay? And it's not just an EU issue, it's also across the globe, especially in US. Privacy concerns is rated as high as the breach and other security incidents. So as you know, I think cybersecurity is always one of the top risks across all reports or literature that you actually find on the internet right now, okay? And right now, privacy is also one of the top risks that's being identified. So the board of directors across the globe understand this is important, right? So, but what can we do, or how should we do it? So that's why I mentioned earlier, privacy is not just about a risk management requirement, a compliance requirement, but also a competitive differentiator. And studies have shown, like there's a survey as well done, you can see 53% improved customer experience, right? Improved data strategies, better privacy policy management. So there are a lot of benefits, although right now you may not see it in fruition yet, because we are in the initial implementation stage, right? But it will become a competitive differentiator, right? Apart from just a compliance requirement. So earlier this morning, Kun Ann also stole some of the slides that I have already. Okay, she is faster than me because some of the slides she also was shared with her as well during the RSA conference when she was in the US. Okay, so in RSA we have the 4 areas where we look at how to collect, process, manage, keep, and secure. Right. So you split into the 2 sides. You have the data subject rights as well as the data protection. Okay, in terms of how do you collect the data, how do you manage the data? Manage the data including the right to be forgotten as well as the data destruction. Okay, and then on the process side, it's more internal. If you ask me, the easier part is the one on the right-hand side, and it should be done first. Sorry, on my right will be here. So it's on your right. So yes, correct. Right, data protection. So this is where the process, right? Notification of changes, physical and electronic, and also keep and secure. There are many technologies, like I mentioned, as well as a lot of tools that's available in the market to actually assist the security of data, private data. Okay? I'm sure you've seen this as well earlier in the morning, which Kun Ann has shared. Okay? So this is just a translation in English. But later I'll talk about how a strategy has to come in to look at these 4 areas, right? Definitely, if you look at when we have a conversation on cybersecurity, the question is not about when will it happen, okay? It's already happening, just that we have not identified it yet, okay? It's not been found out, therefore, it's not a breach. But once we find out, then what's our breach response? Again, there's a 72-hour window that we have for significant or high-risk areas. Okay, that's being in GDPR. But apart from that, we also need to look at our data governance structure, how we do risk assessment and compliance management as an ongoing exercise. Okay. To go into deeper, this was also shared by Kun Ann earlier this morning. But here it gives you at least a sort of like a checklist for companies who would like to embark on this initiative or have already done so, but you want to do probably a review of what have you done. And this is where you start off with, are you affected? How do you actually process, store, handle personal identifier information, personal data, all the way down to even looking at the 4 areas that we talked about, right? In terms of breach, how do you manage the risks? What is your strategy? As well as what steps automation have you taken to build your plan? Okay? Remember, the question is always, if there's a breach, what will happen? If there's during peacetime, right now, there's no breaches yet, not identified, okay? Hopefully nothing like Facebook happens to any of our organizations. But during peacetime, data governance, risk assessment, compliance management takes precedence. And this is within all of our hands, okay? And we should do something about it. If we don't do, then it's our failure, right? As a data protection officers. So what's needed to close the gap? Again, we always go back to the drawing board. How do we start? Right? How do we start this initiative? Is
there a model that we can follow? If I just implement a tool or technology, does it solve all my problem? Sadly, at this moment, there isn't yet. Just like, sadly, I still have to speak in English. I can't converse with you with Thai. I love the Thai language. I would love to, but we have not reached that stage in terms of our technology advances. Yeah, I hope so too. Right. But here is where do we start? Okay, understand what personal data, again, like I mentioned earlier, is always about inventorizing what assets do we have, right? Just like when we do an exercise for cybersecurity, we look at our IT critical assets. Here, we look at what are our data assets. I call it data assets. Okay? Which one is high risk, which one is low risk, etc., etc., etc. And what impact does it have on the other side of the business? And who is responsible for privacy? Okay? There's no clear-cut answer. Definitely, if you have a DPO, then yes, he is the champion for data protection initiatives, but he can't do it alone. That's where we mentioned, we talk about IT security, data risks management team, and also compliance. These three has to be there. One more that covers the rest will be legal. Right? So if you have not started conversations with your colleagues yet, please show them this chart. Right? And in RSA, we always talk about inspiring everyone to own the risks, okay? Because the risk does not originate from all of us sitting here, right? It originates back in your offices, back in your service centers, etc., etc., etc. That's where the risks, okay, or the leakages can happen. Give you a very classic example. I have just recently spoke in Philippines as well on data privacy. Right, I'm not sure whether you've actually read the news or heard the news before. You know that the National Election Commission, right, where you do your voting for your general elections, there was a data breach and 55 million of the voters' records were leaked. And these records are not just like what I mentioned, name, name, ID, location, etc. It includes your thumbprints, right? And these are really, critical information, and it was leaked, right? So there were two leakages in that scenario. The first one was actually, of course, a sophisticated hacker hacking into the systems, right? So that one, of course, we look at how do we prevent this from happening in the future. So I also need very sophisticated protection tools to protect against sophisticated hackers. But the second incident happened when two laptops were not properly controlled, in terms of either the access or did not, when they actually leave the desk, they did not actually put it onto a security mode. Okay, so another probably a few million records were lost because of the two laptops. Right? So if you ask me if there's any data breaches that relates to data protection or GDPR, is it purely an IT concern? If you look at that case, first case, yes. Second case is what we term as operational risks, right? That's under operations already. No other systems can actually prevent that because you did not actually take care of the access to your laptops, which has access to the database. Right? So we have to look at the different aspects. What I'm sharing here is when we actually talk about GDPR or any other data protection acts, it's not just from an IT perspective. And that's where I bring up this chart, inspiring everyone to own risks. I assume all of you are familiar with 3 lines of defense. I'm sure you've read about it. Yes? No? It's okay, no problem. You can Google it, plenty of literature. First line of defense is always, who is the first line of defense? Always the line of business, right? The business guys, the head of departments, etc., right? Those in the front line, etc. Second line of defense will be mostly the risk team, the compliance teams, okay? And certain corporate functions, legal, etc. All these are probably, you can consider as line 1 and line 2. What about line 3 of defense? You've got the auditors, right? The internal audit. So when we talk about inspiring everyone to own risks, is the risks of managing GDPR is actually across all these 3 lines. Everyone has a role to play, right? That's why when I talk about who needs to be in the discussion, it's no more just the IT team with the data protection officer, okay? It goes back all the way back to the CEO. When you talk about data protection, GDPR, or other acts, we always talk about culture, right? When we talk about cybersecurity, we also talk about culture. Right? Most organizations have what we call Cybersecurity Week,
right? Where you share the best details. They have fraud awareness week, etc., etc. Nowadays, you also look at what we call privacy week. All right. So this is something that we have to inculcate as well as share with our colleagues that this is happening. There's also other approaches globally or best practice to actually tackle this in terms of very much following the ISO standards, PDCA, Plan, Do, Check and Act. And this is actually recommended by IAPP, the International Association of Privacy Professionals. Right? For if you are DPO and you actually, or you like the subject so much that you want to expand your career in it, then this is one organization that you should be connecting with, right? IAPP. In RSA, a strategy to manage data privacy comes in these 4 parts. Okay, so compliance is one. Secondly, is the important one is to provide the business and IT context. That's why I mentioned it's actually a convergence of not just an IT issue, right? If you leak information, yes, compliance is one. But what is the impact to my business? Is there any impact to my business side? Right? Providing central repository and automating the entire process. So this should be the broad themes of your strategy to manage data privacy. And when I mention the 3 lines of defense, this is how a model should look like, right? Starting all the way from the board. Then you have, of course, risks, right? Enterprise risk covering it. And then if you see the pillars at the bottom, those are what we call the first line of defense, right? Your IT security, resiliency, compliance, third party, etc. And audit is the third line of defense. So how do we get all of this to be managed within one single environment? And that's where we talk about having a GRC solution comes in, right? Where you talk about risk assessment, you talk about compliance management, you talk about data governance, and lastly, of course, if breached, touch wood, okay, breach response or breach management. So it covers the entire life cycle. Right? And to break it down further, as you can see, normally when we start off this initiative, it's always from a risk management angle first. Right? We talk about risk-based protection. Okay? Risk-based protection of all the data assets. Right? Cataloging, business hierarchy, risk assessments, and reporting. Then followed by a very rigorous compliance internally. Third-party governance, right? We must never forget when we talk about data protection, and I mentioned as well, business models has changed, right? Right now, we outsource or offshore a lot of our non-core services. Do they have access to personal data as well? Yes, right? Most likely they will have. But so how do we extend our GDPR compliance initiatives to extend to those areas as well, right? Especially on third parties. Do not forget them. Then breach management, issues management, and lastly, how this ties back to audit. And this is where I think we can look at what we call a GRC strategy, right? A governance, risk, and compliance strategy that most board of directors and senior executives of companies are looking for. So they're not just looking at one point solution, just take care of the data encryption, right? Obfuscation. So they are looking at the entire framework for me to govern data privacy. And this is one of the models that you can adopt for your organization. If not started on it, please use it as a checklist so that when you go back to meet your colleagues, you can share this with them. Right? And of course, having that strategy, I also need what we call dashboards. Imagine you as a DPO, I have all these dashboards in front of me. Right? How to manage data. What are the initiatives that's ongoing, which is past due, what are the access of the information has been breached or there are issues. Everything is flagged out within the dashboards. Right? And within Archer itself, there are different use cases to cover the 4 areas, right? For breach response, for data governance, for risk assessment, as well as for compliance management. Right? So this is where I think RSA can play a very big role in assisting organizations move right, from where you are manually to automated and integrated. I would like to stress on the word integrated because this cannot sit alone, right? All these 4 areas needs to be integrated. Risk assessment, compliance, governance, and of course, if your breach happens. Okay? So we need to address the 2 parts, very importantly, including the cyber risk noise. Okay? In terms of how we manage cyber risk, that's where it should actually tie in back together with what we do with GDPR and the third party.
Third party actually features very significantly, right, within the ambit of a GDPR compliance. As you know, globally, especially in the US and UK, this model has actually been happening a long time, right, in terms of outsourcing, right, third-party vendors. They play a very big role within the business ecosystem of most companies. So when you talk about GDPR or any data protection initiatives, it has to actually cover those areas. And of course, what we like to share as well, also we have it outside. In RSA, we also have what we call how to thrive in a GDPR world. As you can see on your left, okay, those are what we call the business side, right, where you've got partners, the ecosystem, the clouds, the consumers, third parties, applications, employees, regulators. And then on the left-hand side is where the technology comes in. Right? How does technology and business converge together through the middle? Readiness, governance, coordination, responsiveness, as well as secure foundation. Right? So we hope that you will take this on, right, to give you a bit of a different concept from what you are more accustomed to. Right? It's not just having a technology solution that will actually help you fulfill the entire GDPR compliance. There are other areas and other parts as well, which I've shared just now. We're using a GRC story. Okay? I hope it's not too heavy for after lunch. Well, if you like to get heavier later, after the session, after a panel session, you can come talk to us. Okay? So I think that's all I'd like to share, giving you a different perspective of how companies are looking into compliance with GDPR. Or any other data protection in the respective countries. Another good example is when we look at Asia Pacific, right? We always consider ourselves within the Asia Pacific realm. In Asia Pacific, I would say the most advanced region, right, in this area, I would say will be the Australian-New Zealand area. Okay, you can see a lot of standards has already been there for some number of years, right? We talk about data protection, right? And a lot of the organizations in Australia has already embarked on this for quite some years. It's nothing new to them. It's only probably for us in the other regions, Southeast Asia, including Singapore, Hong Kong. Right? These are where the upcoming initiatives and the drive is actually right now within the agenda of the board of directors. Okay, so hope that gives you a lot of food for thought. Okay, something that you can take back, and it is practical, right? Take back to see how your programs can actually, this can actually enhance your current programs that you have. Okay? So I hope maybe I shared too much. Okay, thank you. Thank you very much. There was very good information. ขออนุญาตกล่าวสรุปนิดนึงนะครับผมคิดว่าคุณเจมส์เนี่ยก็ได้ให้ภาพรวมที่ค่อนข้าง comprehensive นะครับพูดถึงสเต็ปแรกบอกว่าที่ต้องทำเลยก็ get involved ไม่ว่าจะเป็น CEO CCO หรือ CLO สำหรับบางคนอาจจะเป็นศัพท์ใหม่นะครับ C เต็มไปหมดเลย CLO Chief Legal Officer CCO Chief Compliance Officer บางหน่วยงานอาจจะมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆมีคนเดียวก็เยอะแล้วนะครับอาจจะต้องมอบทุกหน้าที่ให้เขาไปหมดเลยนะครับและหน้าที่ใหม่ถ้าจะ comply ตาม GDPR ต้องมี DPO ด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้ฟังดู DPO เนี่ยภาระหนักอึ้งนะครับมีค่าปรับมีการทำโทษมีติดคุกใครจะทำบทบาทนี้ล่ะครับถ้าจะทำจะให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยวคงต้องมาดูนะครับในขณะที่ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับกำลังเดินไปข้างหน้าแล้วก็ดูว่าเราบางส่วนอาจจะต้อง comply กับ GDPR แต่บางส่วนอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ส่วนที่ต้องไป comply เนี่ยเมื่อกี้มีตัวเลข survey โดย PwC ว่าหน่วยงานถึง 77% ต้องลงทุนไปกับเรื่อง GDPR compliance มากกว่า1 ล้านเหรียญนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะครับถามว่าแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราฟังไปเรื่อยๆนะครับแล้วดูว่าเราจะเดินกันไปยังไงนะครับซึ่งเมื่อกี้ทางคุณเจมส์เนี่ยก็ได้ให้เฟรมเวิร์กนะครับยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับอย่างเช่นหน้าที่ในการรีพอร์ตนะครับถ้าเกิดว่าเรา operate แล้วเรามีข้อมูลของคนยุโรปอยู่แล้วมันลีกไปเรามีหน้าที่ต้องรีพอร์ตต่อ authority ภายใน72 ชั่วโมงเพราะถ้าไม่ทำก็มีผลทางกฎหมายของยุโรปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูก็
72 hours ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะครับ72 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้ถึงพูดถึงหลักการในตัว GDPR ด้วยคือเรื่อง privacy by design นะครับหรือ data protection by design ซึ่งผมก็มีคำถามส่วนตัวเดี๋ยวจะถามในรอบถัดไปนะครับว่าเรามาถึงวันนี้เนี่ยระบบบางหน่วยงานมีระบบอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะไป redesign ใหม่หรือเปล่าเราจะต้องทำยังไงจริงๆเดี๋ยววันนี้ก็มีบริษัทที่ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาเดี๋ยวเราจะลองถามดูนะครับจากทาง DTAC หรือว่าจากทาง Palo Alto เองนะครับแล้วก็พูดถึงคีย์ปัจจัยที่สำคัญในการแพลนเรื่องของตัว GDPR compliance นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ breach response นะครับ risk assessment data governance นะครับหรือว่า compliance management ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเอามันไว้ในใจเวลาที่เราทำงานเรื่อง GDPR ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องประเมินนะครับว่าเราจะทำงานในกรอบพวกนี้อย่างไรนะครับผมคิดว่าที่เขาบอกว่าไม่หนักมากผมก็มันหนักมากเลยนะครับสิ่งที่เขาให้ข้อมูลมาผมจดแทบไม่ทันนะครับแต่ว่าตัวสไลด์เนี่ยมีแชร์นะครับก็สามารถจะดาวน์โหลดได้หลังจากการเสวนานะครับแล้วก็อยากให้ท่านเตรียมคำถามนะครับถ้าท่านใดขี้อายนะครับอาจจะจดใส่กระดาษนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากให้กับเจ้าหน้าที่ของเราที่จะมีเดินไปเดินมานะครับสามารถส่งขึ้นมาได้เป็นระยะแต่ว่าเดี๋ยวสปีกเกอร์ทั้ง 3-4 ท่านแชร์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมีเซสชั่นคำถามต่อนะครับในช่วงถัดไปผมเลยจะขอถือโอกาสนี้เชิญคุณคงศักดิ์นะครับจาก Palo Alto นะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับดูว่าอาจจะยกตัวอย่างนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่ามีหน้าที่พวกเรามีหน้าที่กันหมดถ้าเราเป็น data controller processor ต้อง notify ต้องทำนู่นทำนี่ดูซิว่ามันมีโซลูชันอะไรที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญคุณคงศักดิ์ครับขอบคุณครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางดร.ชัยชนะกับทาง ETDA นะครับที่ได้ให้เกียรติทาง Palo Alto Network มาร่วมในงานวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็ไปเจอลูกค้ามาเยอะเหมือนกันแล้วก็มีการพูดถึงเรื่อง GDPR แต่ว่าผมรู้สึกว่าความอะไรนะความตื่นเต้นมันน้อยกว่าเมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อปีนี้สัก20 ปีที่แล้วตอนที่เราตื่นเต้นเรื่อง Win 2K กันรู้สึกจะตื่นตัวกันมากกว่านี้ GDPR นี่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับแล้วก็มีขนาดลูกค้าบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราไล่พนักงานยุโรปออกไปเลยดีกว่าไหมง่ายดีจบไม่ต้องทำอะไรเลยคงมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีทำ transaction มีการทำธุรกรรมกับบริษัทที่อยู่ในยุโรปแล้ว data มันวิ่งเข้ามาหาตัวเราแล้วมันเกิด leak จากตัวเราไปเราก็มีเอี่ยวตรงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคงไม่ใช่บอกว่าไล่พนักงานออกแล้วก็จบละแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่คุยกับทางลูกค้าของเราเองเนี่ยแล้วเราพบว่าปัญหากับ GDPR เนี่ยความ challenge ของมันคือ GDPR เป็นออกมาในลักษณะของกฎหมายไม่เหมือนกับ standard อย่างพวก PCI DSS หรือว่าตัว ISO นะครับถ้าใครเคยทำพวก PCI DSS หรือตัว ISO 2007เนี่ยมันจะบอกเป็นข้อๆเลยว่ามีกี่โดเมนมี10โดเมน13โดเมนข้อ1ต้องมีอะไรข้อ2มีอะไร GDPR ไม่ได้บอก GDPR เป็นกฎหมายบอกแค่ว่าข้อมูลส่วนตัวบุคคลเนี่ยคืออะไรแล้วก็หลักการเป็นยังไงต้องมีการปลอดภัยอะไรคือเหมือนออกมาเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมากกว่าส่วนบริษัทจะไปทำอะไรไม่ได้บอกแค่ว่าถ้าคุณมีการลีกเกิดขึ้นแล้วก็คุณเป็นจุดที่ทำให้เกิดลีกมีพีนัลตี้เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ดูแลนะครับด้าน IT ขององค์กรเนี่ยก็จะมีความ challenge ขึ้นแล้วว่าตกลงที่เมื่อกี้เราบอกว่าต้องมี data security มีsecure ข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง GDPR ไม่ได้บอกในรายละเอียดตรงนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของทาง Palo Alto Network เองเนี่ยเราก็ทางตัวบริษัท Palo Alto Network เองต้องบอกว่าเราก็เป็น multi international company นะครับ headquarter เราอยู่ที่อเมริกาแต่ว่าเราก็มีสาขาที่อยู่ในยุโรปเพราะฉะนั้นเราเอง internal เนี่ยเราก็ต้อง comply GDPR ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมี basic guideline บางข้อที่คิดว่าน่าจะนำมาแชร์กับทุกท่านในห้องนี้นะครับว่าหลักการหรือว่ามุมมองไหนบ้างที่ควรจะลองดูว่าเอาไปช่วยประยุกต์ใช้ในองค์กรของเราแล้วอาจจะทำให้ความสามารถในการป้องกันตัวเองสูงขึ้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนจบ GDPR ก็คือทำยังไงที่จะ protect data อยู่ในการครอบครองของเราแล้วไม่ให้มันรั่วจากเรานะครับพูดเหมือนปัดความรับผิดชอบยังไงไม่รู้แต่ว่ามันถูกต้องนั้นจริงๆคือจะบอกว่า Data เนี่ยมันอยู่ทุกที่ทั่วโลกแล้วก็ Data ของคนหนึ่งมันอยู่มากกว่า1องค์กร1บริษัท1หน่วยงานถ้ามันลีกจากเมื่อไหร่เราคือคนที่ต้องรับผิดชอบแต่ว่าถ้ามันลีกจากคนอื่นเราก็รอดไป
ฟังดูดีนะครับก็ขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะครับขออนุญาตครับโอเคโอ้ขึ้นไม่ตรงกันละนะครับขออนุญาตเงยดูนะครับมองไม่ถนัดอย่าเพิ่งรีบไปครับมันไม่ตรงกันครับมันไม่ซิงกันมันไม่ตรงกันนะครับดร.เราดูนี้โอเคได้ครับก็ในส่วนของ Palo Network นะครับเราก็จะมีในส่วนของ3มุมด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือในส่วนของตัว Data Protection นะครับอันที่2ก็จะเป็นในส่วนของ Data Breach แล้วก็อันที่3จะเป็นในส่วนของ Notification นะครับในส่วนของอันแรกเลยเนี่ยนะครับในส่วนของSecuring Personal Data นะครับหรือที่ถ้าใครเคยไปอ่านตัว Regulation ของ Gdpr เขาจะมีใช้คำว่า State of Art อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยในมุมของ Palo Network เองเนี่ยเรามองว่าการป้องกันเนี่ยมันจะต้องป้องกันมากกว่า1 angle หรือ1 area นะครับเราจะบอกแค่ว่า Data ถูก store อยู่ในไฟล์ sharing หรือว่าอยู่ใน database แล้วจบมันก็ไม่ใช่เพราะว่าในเวลาการใช้งานจริงในองค์กรเนี่ยมันมี Data ที่อยู่ที่ทั้ง Endpoint ทั้ง Network Layer และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเรามีการนำข้อมูลต่างๆไปไว้บนคลาวด์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคำถามว่าเราจะเพราะว่าจากการใช้งานจริงเนี่ยเราก็จะพบว่าเราจะมี limitation เรื่องการใช้อีเมลเวลาการสื่อสารคุยงานกับลูกค้าแล้วปรากฏว่าไฟล์ไซส์มันใหญ่เกินไปส่งอีเมลไม่ได้วิธีที่เราทำง่ายสุดก็คือโยนไฟล์ขึ้นไฟล์แชร์แล้วก็ส่งลิงก์ให้จบละคราวนี้ไอ้ไฟล์แชร์ที่เราส่งไปเนี่ยมีการ secure มันไหมมีการกำหนด permission มันไหมเพราะถ้าไม่มีการ secure ไม่มีการกำหนด permission แล้วคนนอกที่เราไม่ได้ตั้งใจให้เขาเข้าไปปรากฏเขาเข้าไปดูได้แล้วไปเอาข้อมูลตัวนี้ออกมาก็กลายเป็น data leak ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้นมันไม่ได้ intention ของเราแต่ว่ามันก็ leak ตรงนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในมุมของ Palo Network เองเนี่ยเราก็เลยมองว่าการจะ secure ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมองเป็น multi layer นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่ฝั่ง endpoint internal ของเราเองเลยในแง่ของ networking แล้วก็ในแง่ของระดับ cloud based level ด้วยเช่นกันนะครับถัดไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าในส่วนของการที่จะเกิด data leak ได้เนี่ยปกติอย่างที่บอกคือ data leak จะเกิดขึ้นได้2กรณีที่1ก็คือเกิดจากความไม่ตั้งใจนะครับก็คืออย่างที่เมื่อกี้ทางคุณเจมส์เขาแชร์ไว้ก็คือว่าอาจจะมีการเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ไม่ได้ล็อกเครื่องเอาไว้แล้วก็อยู่ดีๆก็มีคนเดินผ่าน copy ไฟล์ออกไปหรือว่ามีแชร์ไฟล์ทิ้งเอาไว้แล้วไม่ได้ secure ไฟล์แล้วก็หลุดรั่วออกไปอันนี้ป้องกันยากเพราะว่าเป็น behavior ละเป็น human error นะครับกับกรณีที่2ที่มักจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวก็คือเป็นในแง่ของการ hacking มีการมุดเข้ามาในองค์กรสำเร็จด้วยช่องทางใดช่องทางหนึ่งขโมย data ออกไปแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการเอาข้อมูลไปปล่อยเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทำลายชื่อเสียงซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่ามันก็เริ่มมีแนวโน้มที่ว่าจะมีการเอาไปผูกกับถ้าใครคุ้นพวก ransomware มันก็จะมีการมา binding กันละเมื่อก่อนเนี่ยถ้าตอนนี้ใครจำเคส ransomware ได้ ransomware ก็จะมาบอกว่าให้คุณไปจ่ายตังค์1 Bitcoin ตอนนี้ Bitcoin ราคาตกก็ไม่ถึงหลักแสนนะครับแต่ถ้าเกิดลองนึกว่าถ้าเกิดผมสามารถเข้ามาในองค์กรเข้ามาใน PC แล้วพบว่าใน PC เครื่องนี้มี Data ของ European Data European Personal Information Data อยู่แล้วผมได้ไปแทนที่ผมจะไปเข้ารหัสไฟล์แล้วก็ไปเรียกค่าไถ่1 Bitcoin ไม่เอาดีกว่าผมมาขู่กลับว่าผมมีข้อมูลนะแล้วผมสามารถบอกได้ว่าลีกมาจากบริษัทคุณถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วคุณโดนฟ้องตามกฎหมายของ Gdpr เนี่ยขั้นต่ำก็2 ล้านยูโรแม็กซิมัมก็4 ล้านยูโรคุ้มกว่า1 Bitcoin อีกก็จะมีในลักษณะนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ prevention ใน angle ที่2ก็คือถ้าเกิดเราต้องการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามหรือการจู่โจมหรือแฮกเกอร์ที่จะมุดเข้ามาเนี่ยกำลังจะบอกว่าตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ที่เราเรียกว่าตัว TI หรือ Threat Intelligence หรือ Threat Information นะครับซึ่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยตอนนี้เริ่มมีการแชร์กันมากขึ้นในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเราจะบอกความหมายของมันคือเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไป Information Security พวกนี้ต้องมีการแชร์กันเวลาเมื่อมีอินซิเดนต์เกิดขึ้นมุมใดมุมหนึ่งของโลกเนี่ยเราทำยังไงที่เราจะเรียนรู้จากเขาได้เร็วที่สุดแล้วเอามาอัดใช้กับองค์กรของเราให้มากที่สุดให้ได้ไวที่สุดยกตัวอย่างเช่นว่ามีอินซิเดนต์เกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เราได้ยินกันก็คือ GDPR กำหนดไว้ว่าถ้ามี breach เกิดขึ้นต้องรีพอร์ตใน72 ชั่วโมงโอเคมีการรีพอร์ตมาแล้ว72 ชั่วโมงเรารู้ information แล้วว่า breach มันเกิดขึ้นยังไงเราก็มีแต่คำถามคือเราจะไปเรียนรู้ information ตัวนั้นยังไงแล้วเมื่อเรียนรู้หรือได้ข้อมูลเหล่านั้นมาแล้วจะมา adopt ใช้กับองค์กรของเรายังไงเพื่อที่จะ protect ตัวเองไม่ให้มันเกิดซ้ำนะครับในแง่ของ breach prevention นะครับ
ในมุมมองของ Palo Alto Network เนี่ยเราซีเรียสที่สุดก็คือในส่วนของ visibility คือถ้าเราเป็นผู้ดูแลองค์กรเป็นผู้ดูแลระบบเนี่ยถ้าเรามองไม่เห็นทุกจุดในองค์กรไม่มองไม่เห็นทุกจุดในระบบเนี่ยคุณจะไม่มีทางป้องกันความเสี่ยงหรืออันตรายที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น visibility เนี่ยถือเป็นหัวข้อแรกเลยของ IT security นะครับจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ attack surface นะครับ attack surface ในที่นี้ก็คือจะไปผูกกับเรื่องของ data classification ละเราบอกว่าโอเคเรามี data อยู่คำถามว่าถ้าเราจะมาสโคปเฉพาะเรื่อง GDPR อย่างเดียวข้อมูลส่วนไหนล่ะของในองค์กรที่จะมีผลผูกพันกับในส่วนของ GDPR เราจะได้ทำการ segmentation มันออกไปหรือว่าในแง่ของ network เราจะเรียกว่า zero trust network ก็คือทำการแยกโซนออกไปนะครับเราก็จะลดผลกระทบหรือว่าสามารถเพิ่มความปลอดภัยในส่วนที่มัน relate กับ GDPR เนี่ยให้มันมากเป็นพิเศษได้นะครับที่เหลือเนี่ยอีก2หัวข้ออันนี้ผมว่าคนที่เป็นผู้ดูแลเรื่อง IT security อยู่เราคุยกันมาหลายปีแล้วนะครับไม่ว่าจะป้องกันตัวเองจากพวก known threat หรือ unknown threat ต่างๆนะครับคราวนี้อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วก็คือว่าในแง่ของการป้องกันนะครับก็คือต่อไปนี้เราไม่สามารถเป็น one stop ได้ละก็คือบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นผมใช้คำว่า SMB น่าจะเหมาะนะครับลูกค้าที่เป็น medium market เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ทางดร.ชัยชนะบอกคืออาจจะไม่มีคนมาดูแลมี IT คนเดียวหรือบางครั้งที่ผมเคยไปเจอเนี่ยที่เป็นโรงงานเนี่ยคนที่มาดูแล IT ที่ผมไปเจอไม่ใช่เจ้าหน้าที่ IT ด้วยซ้ำอาจจะเป็นช่างเป็นเจ้าหน้าที่จบบัญชีมาแล้วก็ประกอบคอมเป็นเขาก็ยกมาให้ดู IT แต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบริษัทของเขาเนี่ยเจ้าของเนี่ยมีการทำธุรกรรมส่งของออกไปทางยุโรปมี Data ที่เป็น EU วิ่งเข้ามาตัวเองต้องcomply GDPR แต่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น risk ที่เกิดขึ้นค่อนข้างสูงมากๆนะครับแล้วก็พวกหน่วยงานพวก SMB พวกนี้ก็มักจะคิดแบบเอาแบบเบสิกที่สุดเราต้องมี firewall ซึ่ง1ตัววางกั้นแล้วก็ที่ endpoint เราลง antivirus จบละบริษัทเรา secure ซึ่งเมื่อก่อนมันอาจจะใช่แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ปลอดภัยต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะมี visibility ในแง่ของ network layer นะครับใน endpoint layer แล้วก็ในส่วนของ cloud security service ตรงนี้ที่เราเอามาใช้เพราะว่า IT มัน evolve ไปเนี่ยในแง่ของ security มันค่อนข้างจะ challenge มากๆที่เราจะตามไม่ทันนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาในส่วนของ credential แล้วจริงๆ credential เนี่ยมีข้อมูลอันนึงที่ทาง Palo Alto Network เราทำ survey แล้วเราก็พบว่าเมื่อก่อนสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยในโลกใต้ดินนะครับของพวก underground เนี่ยที่เขาทำการขายข้อมูลกันเนี่ยข้อมูลพวกบัตรเครดิตจะเป็นข้อมูลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในการขายก็คือเอาเลขที่บัตรเครดิตมาแล้วก็เอามาขายกันเราก็ซื้อข้อมูลเลขที่บัตรเครดิตตัวนี้ไปแล้วก็ไปซื้อของออนไลน์นะครับแล้วเราก็ได้สินค้ามาฟรีไม่ต้องเสียตังค์เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วข้อมูลบัตรเครดิตเนี่ยค่อนข้างแพงแต่ณปัจจุบันเนี่ยข้อมูลบัตรเครดิตราคาถูกลงมากๆข้อมูลบัตรเครดิตต่อ1เลขบัตรเครดิต16หลักบวกกับCCV ด้านหลังอีก3หลักเนี่ยตกประมาณ30 บาทก็ซื้อได้ละตอนนี้ในราคาโลกมืดนะตลาดมืดเพราะว่าความปลอดภัยของด้านแบงกิ้งมันเร็วขึ้นเมื่อไอ้พวกเลขบัตรเครดิตที่ถูกขโมยไปถูกเอาไปใช้มันมีการเช็คโลเคชันเกิดขึ้นเจ้าของบัตรเนี่ยเมื่อ24 ชั่วโมงที่แล้วยังรูดบัตรอยู่ในเมืองไทย24 ชั่วโมงถัดไปไปอยู่ที่อียิปต์อีก24 ชั่วโมงถัดไปไปอยู่เซาท์แอฟริกามันเริ่มเพี้ยนแล้วมันเป็นไปไม่ได้บัตรจะถูกบล็อกทันทีแล้วก็มีการแจ้งอายัดเจ้าของบัตรอัตโนมัตินะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การบล็อกหรือว่าอายัดบัตรเครดิตมันเกิดขึ้นได้ช้าแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ข้อมูลในโลกใต้ดินที่ถูกขายแล้วราคาแพงมากๆกลับกลายเป็นข้อมูล username password ของพวก LinkedIn Facebook Twitter หลายแหล่เหตุผลที่มันแพงเพราะว่ามันสามารถถูกเอาไปแล้วปลอมแปลงตัวบุคคลแล้วก็ไปทำธุรกรรมอย่างอื่นต่อได้เมืองไทยเราเห็นชัดที่สุดก็คือพวกการสร้าง Facebook ปลอมแล้วก็ไปหลอกขายของออนไลน์หรือว่าถ้าบุคคลคนนั้นมีความน่าเชื่อถือก็จะมีการทำประเภทขอโอนเงินทำ donation ทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเริ่มแพงมากเรื่อยๆดังนั้นหลายๆองค์กรก็เริ่มมีการพูดถึงพวก data leakage นะครับพวก DLP GDPR เข้ามาสูบตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือพวกทำ data assessment data classification นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ relate กับตัว credential theft ตรงนี้นะครับในส่วนของ notification นะครับถ้าในกรณีที่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเรารู้ตัวแล้วว่ามี data breach เกิดขึ้นนะครับแล้วเราจะ notify ยังไงนะครับสิ่งที่เป็นไกด์ไลน์ที่บอกมาคืออันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อมีการถูกแจ้งว่าข้อมูลหลุดรั่วเกิดขึ้นอันแรกที่เราต้องดูก็คือ data ส่วนที่หลุดรั่วออกไปเนี่ยมีผลกระทบกับใครบ้างมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับอันที่2ก็คือจำนวนปริมาณข้อมูลที่หลุดรั่วออกไปนะครับว่า data ที่หลุดรั่วออกไปมีมากน้อยแค่ไหนเหตุผลเพราะว่าในข้อ2เนี่ยถ้าเรารู้จำนวน
ข้อมูลที่หลุดรั่วออกไปแล้วก็ Data ที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยเราสามารถแจ้งเตือนไปยัง Data Owner นะครับบอกเขาได้ว่าข้อมูลมีการหลุดรั่วออกไปทางเรากำลังแก้ไขอยู่หรือว่าทางเขาควรจะต้องไปแจ้งความหรือว่าทำการเตรียมพร้อมรับมือยังไงนะครับส่วนอันที่3ก็คือในส่วนของ Incident Response ละว่าถ้ามีการData Breach เกิดขึ้นเนี่ยเรามีแอคชั่นอะไรบ้างแอคชั่นไอเทมที่เราจะต้องทำเราต้องทำการปิดตรวจสอบค้นหาช่องโหว่ทำ root cause analysis ต่างๆเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็คือในส่วนผมว่าอันนี้จะรีเลทกับที่เมื่อกี้คุณเจมส์โชว์แดชบอร์ดให้ดูนะครับในการที่จะ protect ข้อมูลหรือทำ data breach notification เนี่ยเราควรจะต้องมีตัว centralized management หรือตัว centralized console ที่เราจะสามารถเห็น data ทั้งหลายแหล่ที่วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วเมื่อมีข้อมูลหลุดรั่วเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันหลุดจากที่ไหนไม่งั้นเนี่ยในการทำพวก analysis มันจะค่อนข้างยากเพราะว่าสมมติมีคนแจ้งเรามาว่ามีการหลุดรั่วข้อมูลแล้วเราไม่มี management ไม่มี dashboard ในการตรวจสอบเนี่ยหาไม่เจอละว่ามันหลุดจากไหนหลุดจากใครหลุดเมื่อไหร่อะไรหลุดออกไปนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ challenge พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปคร่าวๆนะครับก็คือถ้าใครจะมาเตรียมตัวรับมือ Gdpr ตอนนี้คงช้าไปแล้วครับมัน effective วันศุกร์หน้าแล้วนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือในส่วนของข้อมูลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าGdpr ไม่ได้มีบอกแค่ว่าถ้าเรามีพนักงานในบริษัทเป็นชาวยุโรปแล้วเราจะเข้าข่าย Gdpr ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าเรามีการทำการค้าขายแล้วก็มีการรับส่งข้อมูลที่เป็น personal information ของชาวยุโรปตรงนี้เนี่ย Gdpr มีเอฟเฟกต์กับเราทันทีนะครับและอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือถ้ามันหลุดรั่วจากฝั่งเราเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราต้องเป็นคนรับผิดชอบอาจจะไม่ถึงต้องขั้นเสียค่าปรับเพราะว่าอันนั้นเป็นกฎหมายของ EU อาจจะไม่เอฟเฟกต์กับบ้านเราแล้วก็บ้านเรากฎหมายยังไม่คลอดออกมาแล้วก็ยังไม่มีบอกว่า DPO จะต้องไปเข้าคุกอะไรไหมอันนั้นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราต้องแบกรับความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือsecurity by design ที่เราพยายามจะกล่าวกันนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ผมเห็นหลายๆหน่วยงานเริ่มมีการเอาไป implement มีการเอาไปประยุกต์ใช้มากขึ้นเมื่อสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเราเริ่มได้ยินสิ่งที่เรียกว่า DevOps นะครับปัจจุบันมีศัพท์ใหม่ละมี SecDevOps เมื่อก่อนเราแค่เป็น developer เอามาผูกกับทีม operator เพื่อที่ว่าเวลาการพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆเนี่ยเอาไปใช้งานได้ทันทีมี agile มี complexity มี simplicity ตอนนี้มีการเอาทีม security เข้ามาผูกด้วยตั้งแต่ตอน develop เลยว่าขั้นตอนการพัฒนาซอฟต์แวร์คุณต้อง compile กับ security ด้วยนะไม่ใช่ว่าทำแอปเสร็จเรียบร้อยเอาไปร้อนใช้งานเสร็จแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมนึกแล้วเดี๋ยวไปหา security อะไรก็ได้มาตบ on top มันแล้วถือว่าผ่านใช้ได้อะไรอย่างนี้เริ่มมีการเปลี่ยนไปละในหลายๆองค์กรนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับขอบคุณครับก็อันนี้ก็จะหนักลงไปอีกในมิติหนึ่งครับก็จะลงเทคนิคเยอะหน่อยนะครับแล้วก็พูดถึงแนวทางในการ detect แนวทางในการที่จะป้องกันนะครับอย่างเช่นถ้ามี data breach นะครับเราจะป้องกันก็ต้องดูทั้ง network ทั้ง endpoint ทั้ง cloud นะครับถ้าเรามีการใช้ cloud ก็คือหาตัว target ที่เขาจะเจาะเข้ามานะครับซึ่งว่ามีได้2แบบใช่ไหมครับแบบตั้งใจกับแบบไม่ตั้งใจเจาะเข้ามาถ้าตั้งใจเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีในการป้องกันแล้วก็ detect ถ้าเกิดว่ามีเคสเกิดขึ้นนะครับเครื่องมือต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะทำให้ชีวิตของ DPO ดีขึ้นนะครับแต่ที่2ท่านพูดตรงกันคือเราต้องมี visibility ของตัวข้อมูลนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าหน่วยงานเรามีข้อมูลที่ทำให้เราต้องไปอยู่ภายใต้สโคปของกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่าพอเรารู้แล้วว่าเราอาจจะเกี่ยวนะเราก็ต้องให้ความสำคัญมากขึ้นคิดในภาพรวมคิดถึงกรอบแล้วก็อาจจะลองวางแผนว่าจะปรับตัวกันอย่างไรนะครับในโอกาสนี้เราลองมาฟังนะครับคุณมนตรีนะครับดูว่าจากประสบการณ์ของ DTAC นะครับซึ่งมีบริษัทที่อยู่ในยุโรปถือหุ้นอยู่นะครับในบริษัทไทยเนี่ยผลกระทบของ Gdpr คืออะไรกิจกรรมที่ DTAC ทำไปแล้วมีอะไรบ้างแล้วอาการหนักสาหัสเหนื่อยขนาดไหนนะครับลองไปฟังดูครับคุณมนตรีครับสวัสดีครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทั้งรองชัยชนะแล้วก็ทางเอด้าที่ให้ผมในนามของ DTAC นะครับที่มีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับคราวนี้ประสบการณ์ของผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับขออนุญาตเรียกเป็นเพื่อนๆแล้วกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเรียกเป็นเพื่อนๆแล้วกันประสบการณ์ผมที่มาแชร์กับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่อะไรใหม่นะครับแต่มันจะเป็นเชิงวิธีการมากกว่าผมเข้าใจว่าตั้งแต่เมื่อเช้ามาเนี่ยเราก็คุยกัน
เราก็คุยกันในเชิงของหลักการไปแล้วนะครับเรามาดูวิธีการกันดีกว่าใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยก่อนจะไปไกลกว่านี้เนี่ยผมขออนุญาตถามนะครับว่าในห้องนี้เนี่ยใครใช้ D-Tag บ้างไหมครับช่วยยกมือหน่อยได้ไหมโอ้โหเกือบ 90% เลยนะครับของห้องนี้ผมจะบอกคุณว่าคุณใช้ D-Tag คุณสบายใจได้ผมเป็น DPO นะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่า Data พวกคุณเซฟและปลอดภัยนะครับผมส่วนเรื่องคุกผมไม่พูดถึงนะครับเมื่อกี้ท่านรองชัยชนะมีพูดถึงว่าเงินเดือนสูงไหม DPO อย่าพูดดีกว่านะครับผม Gdpr นะครับซึ่งจะมาวันที่ 25 นะครับซึ่งหลาย ๆ ท่านพูดไปแล้วนะครับว่าเป็นการบังคับใช้นะครับเข้าใจว่าเป็นเขาเรียกเป็น residual นะครับเหมือนกับเป็นมาตราของเขามาตรา 3 นี่ก็มีพูดว่าสำหรับองค์กรห้างร้านในต่างประเทศนะครับซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับคนยุโรปซึ่งผมอาจจะผิดตรงมาตรานะครับแต่คิดว่าประมาณนี้ที่อ่านจำได้เขาประมาณว่าก็มีขอบเขตในการบังคับนะครับแต่คราวนี้การบังคับใช้ในประเทศเราก็ต้องแล้วแต่แนวทางของรัฐบาลของบ้านเรานะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าบริษัทห้างร้านโดยเฉพาะยิ่งที่ผมคิดได้เนี่ยถ้าเป็นองค์กรอย่างเช่น healthcare นะครับโรงพยาบาลต่างๆที่มีคนยุโรปมาหรือแอร์ไลน์หรือบริษัทประกันบริษัทจะไม่เกี่ยวนะครับแต่ประมาณว่า healthcare เนี่ยผมมั่นใจว่ามีนะครับซึ่งเราต้องทำธุรกิจกับคนยุโรปเป็นไข้นู่นนี่มาหาเราอาจจะมีประเด็นว่าถ้าคุณไม่ยกระดับมาตรฐานของฝั่งคุณขึ้นมาให้เท่ากับเราอาจจะมีประเด็นนะครับซึ่งเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับคราวนี้เนี่ย GDPR ที่เมื่อกี้ทางท่านรองชัยชนะพูดถึงว่าทาง D-Tag เองเนี่ยซึ่งมีทางเทอร์นอนะครับเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยหลายอย่างทางฟุตพริ้นท์เนี่ยก็คือเขาก็แชร์ลงมานะครับแบ่งสรรปันส่วนกันลงมาเราก็มีการเริ่ม ไม่ใช่เริ่มเราทำกันมาเป็นปี2 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 59 นะครับก็คือเริ่มพิจารณาทำ assessment ขององค์กรว่าโอเคจุดช่องโหว่ต่างๆของเรามีอะไรบ้างนะครับแล้วการที่มีช่องโหว่เนี่ยเราจะปิดมันยังไงแล้วปิดเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกยังไงนะครับกระบวนการที่เราทำไปหมดแล้วนะครับแต่พวกนี้เนี่ยมันไม่มีวันจบสิ้นนะครับถ้าพูดเป็นเขียวเหลืองแดงเนี่ยผมขอพูดว่ามันเหลืองแล้วมันคงเหลืองตลอดชีพอะครับเพราะมันไม่มีวันจบนะครับมันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับผมกดตรงไหนครับเรามาดูกันดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อเช้าเราหลักการไปแล้วเรามาดูวิธีการกันดีกว่านะครับมองง่ายๆแล้วกันนะครับหลักๆของเราเนี่ยที่เป็น threat หรือเป็นภัยคุกคามของเราจริงๆคือไซเบอร์นะครับข้อมูลเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ cyber threat นะครับเรามี data protection เข้ามาเพื่อรองรับมือกับ cyber threat อันนี้คงชัดเจนนะครับแต่คราวนี้ definition ของ data protection คืออะไรนะครับdata protection ผมในสไลด์ผมก็คือว่ามันคือ data security บวก privacy นะครับซึ่ง2เทอมนี้แรกๆที่ผมเริ่มมาทำเป็น DPO นะครับตัวผมเองผมก็มีอาการงงนิดนึงแล้วมันไม่ใช่ security ตรงไหนถูกไหมแล้วเรียกอะไรแล้วมันไม่ใช่ privacy ตรงไหนนะครับพอทำไปสักพักเริ่มเข้าใจนะครับตัว data security ก็คือเป็น safeguard นะครับการตีกรอบการสร้างโครงต่างๆมาเพื่อกับเป็นรั้วบ้านนะครับสร้างความปลอดภัยสำหรับ data ที่อยู่ในมือ data privacy คืออะไรนะครับ privacy คือการเอา data ไปใช้นี่แหละใช้ยังไงนะครับซึ่ง principle ของ2 ฐานจะต่างกันนะครับของ data security จะเป็นเชิงของ system นะครับเราพูดในมุมนี้แล้วกันนะ system หรือเป็น application security username password encryption ต่างๆภาพนั้นไป privacy จะเป็นภาพไหน privacy เป็นภาพของถ้าผมขอพูดเป็นภาพของ legal base นะครับว่า process ยังไงบนขอบเขตของกฎหมายหรือนโยบายอะไรก็ตามแต่ที่เราตีกรอบไว้นะครับ privacy จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มี security นะครับผม security สามารถเดินมาโดย privacy ได้ไหมก็สามารถถ้าไม่มีกรณีที่ข้อมูลรั่วไหลเนาะพูดกันอย่างนี้เข้าใจตรงกันเนาะตัว data privacy เองเนี่ยเราก็มี tools ต่างๆนะครับแต่สไลด์ต่อไปผมจะพูดถึงแต่ว่าคร่าวๆตอนนี้ก็คือว่า tools โอเคว่าdata privacy เนี่ยเป็น activity ของการ transfer data นะครับที่พูดกันไปแล้วว่าทุกวันนี้ข้อมูลหลั่งไหลกันมหาศาลเลยวิ่งไปวิ่งมาเราไม่รู้ว่าช่วงเวลาที่ผมพูดไป3 นาทีที่ผ่านมาในข้อมูลทั่วโลกวิ่งกันเท่าไหร่เราไม่รู้ใช่ไหมฮะมันมหาศาลมากขณะเดียวกันเนี่ย
การที่เอา Data ไปใช้เราต้องพิจารณาอย่างไรนะครับหรือที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว privacy by design security by design ทุกอย่าง by design หมดนะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปเนาะสไลด์ต่อไปนะครับการจัดเก็บข้อมูลละจัดเก็บยังไงปลอดภัยไหมเก็บได้นานเท่าไหร่ล่ะเก็บตลอดชีพเลยไหมหรือเก็บ3 วันนี่เราไม่รู้นะครับผมมันแล้วแต่บทบัญญัติของแต่ละที่นะครับและสุดท้ายเนี่ยเมื่อมันหมดอายุแล้วหรือว่าหมดขอบเขตในการใช้งานแล้วจะเก็บไว้ต่อไหมคิดว่าคงไม่ต้องลบทิ้งไหมนะครับหลักฐานต่างๆนี้ผมคงไม่พูดถึงว่าเข้าใจผมอยู่บน assumption ว่าทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้ว personal data คืออะไรเนาะก็คือเป็นข้อมูลที่ผูกมาถึงตัวเราตัวเป็นๆนี่แหละนะข้อมูล personal data เนี่ยในภาพขององค์กรเทลโก้นะครับผมขออนุญาตนิดนึงแชร์ก็คือเทลโก้เนี่ยเรามองว่าข้อมูลทุกอย่างที่เป็น1ฟิลด์เนี่ยเราถือว่าเป็น privacy แล้วนะครับเช่นเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวถือว่าเป็น private ข้อมูล personal ไหมนะครับในภาพของเทลโก้ที่เรามองเนี่ยบริษัทของ Dtac เองเรามองว่าแม้กระทั่งของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยทุกคนได้ยินผมโอเคเนาะเพราะไมค์มันเหมือนกับมันขาดเพราะเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องบวกเลยนะไม่ต้องบวกชื่อไม่ต้องบวกอะไรเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเราก็มองว่าเป็นข้อมูลที่เราสงวนแล้วนะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมพูดคำนี้หมายความว่าทุกระบบในองค์กรซึ่งใช้เบอร์โทรศัพท์เป็น primary key เนี่ยเข้าข่ายเป็นระบบที่ sensitive หมดเลยใช่ไหมครับผมถึงบอกไงคนที่ใช้ Dtac อยู่แล้วก็จงใช้ต่อไปนะครับเพราะข้อมูลมันปลอดภัยแน่นอนนะครับผมพูดไปแล้ว data security บวก privacy ก็คือ data protection ภาพใหญ่นะครับ Dtac ปัจจุบันก็มีฐานลูกค้า20 กว่าล้านนะครับบวกลบนี่ผมก็ไม่ได้ตัวเลขที่แน่นอนนะครับผมพวกคุณก็เป็น1 ใน 23 ล้านนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยปลายทางที่เราต้องการเนี่ยก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคเองนะครับหรือ subscriber หรือลูกค้านะครับแต่ถามว่าความรับผิดชอบทุกอย่างของคำว่า data privacy เนี่ยเป็นของ operator อย่างเดียวไหมผมคิดว่าไม่ใช่เนาะผมคิดว่าเป็นของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง controller หรือจะเป็น processor นะครับหรือแม้กระทั่ง data subject เองนะครับก็ต้องมีความรับผิดชอบใน data ของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อเช้ามีเกริ่นไปแล้วว่าตัวบริบทกฎหมายที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น Gdpr หรือแม้กระทั่งของตัว data protection ของฉบับร่างเองที่ออกมาเนาะก็เราก็มีการให้สิทธิ์คนที่เป็น data subject หรือข้อมูลหรือเจ้าของข้อมูลเนี่ยสามารถล่วงรู้ถึง data ตัวเองหรือการจัดเก็บหรือว่ามี data อะไรบ้างบริหารจัดการได้นะครับปลายทางที่เราต้องการจริงก็คือเราต้องการที่จะสร้าง trust นะครับหรือความเชื่อถือจากลูกค้านะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าสไลด์ที่มาเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็น PowerPoint นะครับจริงๆแล้วมันจะต้องปิ๊งๆนะครับแต่ว่าบังเอิญมันเป็นรูปแบบของ PDF เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปทีละอันแล้วกันนะครับผมมันมีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับซึ่งเป็นหลักการของทาง Dtac นะครับซึ่งข้างบนหัวข้อเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าผมพูดคำว่า trust ไปเนี่ยแล้วเราจะได้ trust ได้ยังไงล่ะนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะประเด็นแรกเลยเนี่ยผมเขียนคำว่า openness นะครับคือเปิดเผยกับลูกค้านะครับในบริบทกฎหมายก็คือว่าทุกๆ activity ทุกๆ service ทุกๆระบบนะครับที่เราต้องเอาข้อมูลลูกค้าไปใช้ควรต้องมี consent จากลูกค้าก่อนที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับconsent ในที่นี้ผมว่าน่าจะประมาณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับคือถามว่าเราเขียนกว้างๆได้ไหมก็คงจะผมคิดว่าก็ไม่แนะนำนะเพราะบ้านเราก็ยังไม่มีกรณีตัวอย่างว่าต้องเขียนแบบไหนถึงจะถูกหรือไม่ถูกนะครับpractice ของทาง Dtac เองนี่จะเป็นเราจะมี consent อยู่2รูปแบบนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่า generic consent กับ specific consent นะครับ generic ในที่นี้คืออะไรคือ consent พื้นฐานนะครับพวกคุณลูกค้าเราพอเริ่มที่ตัดสินใจที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าเราแน่นอนว่ามีการเซ็นสัญญาตั้งต้นหรือมี SMS นู่นนี่เนาะaffirmative action ก็คือเสนอสนองเราถามคุณไปว่าโอเคคุณยินยอมไหมนะ accept มาไม่ใช่ accept ฟรีๆนะข้อมูลที่คุณ accept นี่อยู่กับผมนะครับอยู่กับพวกเราหมดไม่เคยทิ้งนะครับเพราะ consent จะอยู่กับเราตลอดไปเลยจนกระทั่งที่ว่ากฎหมายออกมาซึ่งอนุญาตให้พวกคุณสามารถมาถอด consent ได้นะครับคราวนี้เมื่อกี้ผมพูดถึง generic ไปละ
ตัว specific หมายความว่าทุกๆ service ที่เห็นบริการของ DTAG ที่ใช้ DTAG อยู่จะเห็น service ที่ไปหาคุณทุกๆอันเนี่ยเราจะมี specific บอกคุณอีกว่าเราจะเอาข้อมูลคุณไปทำ1 2 3 4นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอันเนี่ย1ท่านอาจจะมี consent อยู่กับเราเนี่ย20 อันก็ได้ถ้าคุณรัก DTAG มากใช้20 service ของเราก็เป็นไปได้นะครับมันไม่เฉพาะเจาะจงว่า1 consent แล้วเพียงพอเลยนะครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าอะไรมันเป็นประเด็นของ consent นะครับแล้ว consent เนี่ยเป็นหนึ่งในหัวใจของประกาศของ NBTC กสทช 2549นะครับซึ่งกล่าวไว้ว่าจะทำการใดก็ตามแต่ก็คือเราต้องมี consent และเจตนารมณ์ของธุรกิจโทรคมนาคมนะครับประเด็นต่อไปก็คือตัว data protection ในตัวของมันเองนะครับเมื่อกี้ทุกคนพูดถึงทั้งคุณเจมส์นะครับคุณคงศักดิ์นะครับพูดถึงก็รวมถึงเมื่อเช้าเรามีคำพูดคำว่า privacy by design แล้วดีไซน์ยังไงล่ะใช่ไหมครับเรามีเครื่องมือของ privacy ในการดีไซน์ไหมใช่เรามีนะครับผมเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับผมไม่ได้ใส่ไปนี้หรือใส่ไปน่าจะตกหายระหว่างทางที่มาถึงเนี่ยนะครับมันจะมี policy นะครับซึ่ง policy คืออะไร policy คือหลักการบทบัญญัติว่า policy นโยบายของเราของแต่ละองค์กรเนี่ยเดินทางไหนนะครับผมซึ่ง policy ก็ควรจะสอดคล้องกับบริบทกฎหมายที่เรามีอยู่นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือควรต้องมี DPO ไหมอันนี้คงแล้วแต่สภาพของแต่ละองค์กรเนาะแต่ผมยังเคยบอกผมเป็น DPO ครับ ก็คือ DPO จะเข้ามาบริหารจัดการในสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับเมื่อเช้าเรามีพูดถึงตัว DPIA นะครับหรือจะเป็น PIA หรือจะเป็น PRA ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับมันคือ Privacy Risk Impact Assessment นะครับนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะทำ Service Application System ต่างๆนะครับมันจะมีกระบวนการว่านั่งคุยกันว่าโอเค Service นี้แตะข้อมูลลูกค้าไหม In Scope ไม่ In Scope กรณีถ้า In Scope เป็นข้อมูลลูกค้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีบริบทของกฎหมายเข้ามาครอบทันทีนะครับเช่น 1. ไปต่างประเทศหรือเปล่านะครับคุณเอาไปใช้ในกิจการที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ legitimate หรือเปล่าหรือชอบทำหรือเปล่านะครับถ้าไม่ชอบทำเราก็ไม่ทำนี่คือทอธงนะครับตัว DPIA เนี่ยมันเป็น input จาก2 ส่วนนะครับมันเป็น input ของทางฝั่ง security นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ privacy ก็คือบริบทกฎหมายที่เข้ามาฝั่งของ security บอกอะไร network infra การโอนถ่ายข้อมูลต่างๆปลอดภัยแค่ไหนนะครับฝั่งของ privacy จะบอกอะไรคุณโอนไปที่ไหนล่ะ cross border หรือเปล่า cross border คิดดูก่อนนะเพราะกฎกสทชบอกห้ามนะไปที่ไหนถ้าคุณจะไปได้เป็นเจตนารมณ์โทรคมนาคมไหมตีความกันเองนะครับ ถูกไหมครับเพราะวันนี้ไม่มีเราก็ต้องมองภาพนี้ว่าโอเคธุรกิจโทรคมนาคมคืออะไรนะครับตรงนี้เราก็ตีความว่าโอเคธุรกิจโทรคมนาคมก็คือ data plan เอาข้อมูลไปเพื่อบริหารจัดการ network เราก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าธุรกิจเช่นธนาคารเช่นบริษัทประกันก็อาจจะมีนิยามต่างกันไปนะครับแต่ว่าของทางกสทชนี่เรามองว่าโอเค cross border ไม่ได้นะครับแต่ถ้าได้ก็ต้องมีทั้ง consent แล้วก็ต้องมีทั้งเจตนารมณ์ที่ดีงามนะครับเมื่อกี้พูดถึง DPIA ไปแล้วนะครับผม DPIA ก็สุดท้ายก็ต้องควรจะเป็นเอกสารที่แนบท้ายใน service ที่ journey ต่างๆของ service นั้นๆนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่ากรณีในอนาคตว่าทุกอย่างมันผ่านกระบวนการมาแล้วนะครับ DPIA จะพูดถึงตัว control ด้วยซ้ำว่าเมื่อมันมี risk ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณ design mitigation plan หรือว่าการพวก control ต่างๆยังไงที่จะรองรับหรือว่าปิดหรือว่า mitigate หรือว่าลดบรรเทาความเสี่ยงนั้นลงมาให้ได้นะครับเมื่อกี้คุณเจมส์มีพูดถึง third party นะครับปฏิเสธไม่ได้หรอกเราในที่นี้เราก็มีทั้ง controller ในนี้แล้วก็มีทั้ง processor ในนี้แน่ๆผมมั่นใจถูกไหมครับคราวนี้ DPA คืออะไรมันคือ data processing agreement นะครับตัว data processing agreement ในที่นี้คืออะไรมันเป็นเหมือนกับตัว control นะครับซึ่งตัว controller ให้กับ processor นะครับหรือผู้ควบคุมให้กับผู้ประมวลนะครับนั่นหมายความว่าผู้ประมวลคุณเอา data เราไปนะครับผู้ประมวลคุณเอา data เราไปคุณต้องทำตามมาตรฐานของ controller เช่นคุณต้องมี legitimate
เรียกอะไรเอาไป process โดยชอบธรรมในด้านที่ถูกกฎหมาย 2. สถานที่ที่คุณเอาไป process ควรต้องอิงตามมาตรฐาน security ของบริษัทคุณไม่ได้เอา data เราไป process หลังบริษัทหลังรถกระบะเนาะหรือในห้องน้ำสาธารณะเราคงไม่ทำแต่เป็นไปได้ไหมเชื่อไหมว่ามีว่าคนมารับงานแล้วถือโน้ตบุ๊กมาตัวเดียวนั่งทำร้านกาแฟเป็นไปได้นะครับ 3. ถ้าคุณไป outsource ต่อไป subcontractor ต่อเราต้องคุมคุณด้วยนะ 4. audit คุณต้องให้สิทธิ์เราในการไป audit คุณนะหรือถ้าคุณบอกคุณมีเทียบเท่าคุณมี ISO 27000คุณมี PCI DSS เอามาโชว์แล้วเราก็ดีเบตกันว่ามันใช้แทนกันได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายเมื่อคุณเอาไปแล้วหมดอายุปุ๊บ process เลิกใช้กันแล้วคุณต้องลบให้เราเห็นนะอะไรประมาณนี้ DPA จะระบุตรงนี้ให้ชัดเจน DPA จะเป็นเหมือนเป็น control checklist ซึ่งเราสามารถใช้ตรงนี้ไป audit เขาได้อีกทีหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง awareness สำคัญที่สุดเลยครับนะครับ awareness เนี่ย control ทุกอย่างอาจจะไม่ต้องมีเลยก็ได้ถ้าทุกคนมี awareness นะครับการ create culture เนี่ยของทาง DTAC ที่ทำมาก็คือว่าทำยังไงให้ทุกคนตระหนักนะครับถึงความสำคัญของความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะครับ privacy day เราทำไปละขำๆนะครับก็จ้างแบบธีมเกิดขึ้นว่าโอเคเรามีแจกขนมแจกเค้กแจกอะไรก็ว่าไปให้ทุกคนตระหนักเพราะเจตนารมณ์เราคงไม่ได้ไปควบคุมทุกคนได้แต่เราต้องการตีน้ำให้กับเพื่อนนะครับให้ทุกคนรู้ว่าโอเคมันมีคำว่า privacy อยู่ในองค์กรไม่เข้าใจถามนี่ครับสิ่งที่เราพยายามจะสร้าง awareness ตลอดอย่างผมบอก awareness ไม่ใช่เขียวไม่ใช่เหลืองไม่ใช่แดงไม่ใช่แดงมันไม่มีวันไม่ใช่เขียวสิมันจะไม่มีวันจบสิ้นมันจะเหลืองนะครับมันจะประมาณเหลืองๆมันต้องทำตลอดนะครับผมพูดไปแล้วว่ามันมี privacy design แน่นอนว่าเป็น input จากทั้ง infosec แล้วก็ทั้งทาง privacy เองนะครับคราวนี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นแค่หลักการนะครับต้องมีตรงนู้นตรงนี้นะครับ process control สำคัญที่สุดนะครับเราไม่ได้ลงแค่ระดับแค่ทุกอย่างบนกระดาษเปล่าเราวาง control ใน process ด้วยนะครับ control ใน process ตรงนี้เช่นอะไรนะครับเรามีหัวใจอยู่2ข้อที่เราทำกันอยู่ตรงนี้ของฝั่ง DTAC เองก็คือภาพแรกคือ reconciliation นะครับหรือการกระทบอะไรก็ตามแต่ถ้าคนมาจากฝั่งบัญชีในที่นี้อาจจะรู้ว่าการ reconcile คือการกระทบแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเทลโก้มันเกี่ยวอะไรกับข้อมูลนะคน DTAC เป็นทั้ง controller และเป็นทั้ง processor ใครใน DTAC เป็น processor call center พนักงานตามช็อปถูกไหมครับ call center เนี่ยทุกๆครั้งที่เข้าถึงข้อมูลลูกค้าเนี่ยมันต้องมี service ticket มาล้างออกคุณเข้าถึงข้อมูลลูกค้า100 ครั้งนะครับคุณก็ต้องมี service ticket มาล้างออกไป100 ครั้งนะครับ monitor มันจะไม่มีการที่ว่าเข้าไปดูวันนี้ฉันอยากจะเข้าไปดูข้อมูลของดาราคนนี้ดูได้ไหมผมเชื่อว่าดาราบางคนใช้ DTAC หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าไปดูก็ได้เพราะเขามีสิทธิ์คีย์และมีสิทธิ์ที่จะ search ได้นะครับเพราะเราเลย control เขาด้วยว่าถ้าคุณเข้า100 ครั้งคุณต้องมี service ticket 100 ครั้งถ้าเข้า100 ครั้งคุณมี80 ครั้งอีก20 ครั้งคุณต้องหาคำตอบมานะนี่คือสิ่งที่เราทำอีกตัวหนึ่ง control ที่เราวางไปคือ SOD นะครับคงถ้าเชิง security คงรู้เนาะก็คือในภาพของ segregation of duty นะครับทุก process จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มี dual control นะครับ maker checker คนที่มาจากแบงก์ในนี้อาจจะเข้าใจดีนะครับ maker checker คืออะไรเราจะไม่ให้ทุกอย่างเป็นเสร็จว่าฉันขอสิทธิ์เข้าระบบนี้ฉันให้ตัวเองฉันเข้าไปดูได้ไม่มีนะครับที่ DTAC จะเป็น dual control นะครับหัวใจหลักมี2 ข้อเท่านั้นแหละผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์เป็นหลักการที่ตอบโจทย์ได้หลายๆอันนะครับเราวางตัว control ตัวนี้ทั้งในเทคโนโลยีแล้วก็ทั้งใน operations นะครับแล้วก็นะครับผ่านไปเวลาผ่านไปสักพักนึงควอเตอร์นึงเนี่ยขอทำ assessment หน่อยเนาะใครทำเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า first line เป็นคนทำ self assessment ผลของการตรวจเก็บไว้เดี๋ยวผมไปดูเองคุณเก็บเอาไว้เนาะวันดีคืนดีมีเวลาอารมณ์ดีๆฝนไม่ตกผมอาจจะขอดูนะครับแต่ปกติเดี๋ยวผมจะขอดูทั่วไปแล้วแต่ความ critical ของ data นะครับถ้า critical มากเนี่ยผมจะดูประมาณรายเดือนนะครับคือส่ง result มาเท่านั้นเองนะครับretention นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว data ไม่ได้ว่ามีให้เก็บ forever นะครับมันแล้วแต่บริบทกฎหมายที่ควบคุม data ประเภทนั้นๆนะครับบางอันเราเก็บนานได้บางอันเราไม่เก็บนานนะครับอันนี้แล้วแต่บริบทของแต่ละองค์กรนะครับ process การทำลาย process การล้างข้อมูลแน่นอนว่าเราควรต้องมีนะครับเขียนให้ชัดเจนนะครับลบยังไงอะลบยังไงแล้วสมมติเรามี vendor เราจะรู้ได้ไงว่าเขาลบอะเราไม่รู้หรอก อาจจะไม่ลบก็ได้ส่งหลักฐาน capture screen มาว่าคุณลบ
แต่ในความเป็นจริงคุณอาจจะไม่ได้ลบแต่เรามีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมว่าคุณลบแล้วคุณบอกเรานะครับเพื่อเป็น protection ของเราเองอีกขาหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับของ GDPR กฎหมายบ้านเรานะครับหรือแม้กระทั่งผมเข้าใจว่าตัว NBJ กฎของกสทช 2549 ก็มีพูดถึงนะครับว่ากรณีที่มีข้อมูลรั่วไหลนะครับทำยังไงนะครับแน่นอนมันก็เป็น process กระบวนการต่างๆผมเขียนว่าประเด็นแรกก็คือเมื่อเรา detect ได้เสร็จปุ๊บเรา contain นะครับคือไม่ให้มันบานปลายประเมินว่าเสียหายกี่ record ล่ะนะครับสุดท้ายแก้ไขยังไงและที่สุดท้ายเลยเนี่ยสุดท้ายคือ notification เมื่อกี้พูดไปชัดเจนแล้วนะครับ72 ชั่วโมงนะครับหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าตั้ง72 ชั่วโมงเป็น benchmark ก่อนแล้ว data subject เราต้องแจ้งไหมแจ้งนะครับอยู่ในกรณีของเราอยู่แล้วนะครับในทุกกรณีแต่ว่าของบ้านเรายังไม่ได้มีกรณีตัวอย่างสักทีเดียวที่ว่าเยอะแยะมากมายเนาะนะครับแต่ว่าคือตรงนี้มันเป็นกฎเลยว่าเจ้าของข้อมูลต้องรู้เมื่อข้อมูลของตัวเองถูก compromise นะครับผมที่ผ่านมาที่ผมบอกเลยว่าของ DTAG เองเนี่ยเรายึดหลักๆจริงๆก็คือตัว principle ของอ้างอิงของ GDPR นะครับซึ่งตัว policy ขององค์กรเองเนี่ยจะอ้างอิงของตัว GDPR อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวางโครงฐานต่างๆเนี่ยอ้างอิงตาม GDPR อยู่แล้วและที่สำคัญจริงเนี่ยคือกฎของกสทช 2549 อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรายึดนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างการดีไซน์ทุกอย่างจะวิ่งแถวๆนี้แหละนะครับผม ผมไม่ได้พูดเร็วไปเนาะโอเคแล้วถ้าหลุดล่ะไม่ทำให้ดีล่ะ DTAG นะครับเรามั่นใจใน security เรานะครับถึงแม้ไม่ถ้าหลุดก็รู้ถ้ารู้ก็บอกนะครับเราสบายใจทุกคนได้นะครับที่ผมขอบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าถ้าผลกระทบที่มันจริงถ้าเราไม่ดูแลให้ดีจริงๆเนี่ยแน่นอนว่าเราเสียความเชื่อถือจากทุกคนแน่ๆเลยนะครับส่วนที่2คือชื่อเสียงนะครับขององค์กรซึ่งมันประเมินเป็นเม็ดเงินคงไม่ได้อะแต่คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าถ้ามีการรั่วมีการไหลเนี่ยโดยความประมาทหรือเลินเล่อเนี่ยแน่นอนว่ามันคงชื่อเสียงเราคงเสียเป็นไปได้มาว่าเสียรายรับเสีย business ใหม่ๆผมว่าเป็นไปได้เนาะนะครับมันสำคัญมากเนาะอาจจะสูญเสียเป็นหลักๆหลายล้านเลยก็ได้นะครับและที่หนักกว่านั้นอีกนะครับกฎหมายออกมาลูกค้าจะฟ้องเราก็ได้นะครับมันไปกันใหญ่เลยมันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกไงว่าเป็นความรับผิดชอบของทุกๆคนนะครับมันไม่ใช่การแข่งขันเนาะ privacy ไม่ใช่องค์กรนี้แข่งกับองค์กรนั้นฉันมี privacy มากกว่าเธอมันไม่ใช่มันเป็น standard ที่เราต้องทำกันอยู่แล้วอะนะครับผมก็ประมาณนี้คราวนี้เมื่อกี้ผมมีพูดถึง awareness เนาะสไลด์ต่อไปนี่มันเป็นสโลแกนที่ผมทำขึ้นมานะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆทุกๆควอเตอร์ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆผมบอกว่าโอเคคุณจะขับรถซุปเปอร์คาร์ที่เร็วแค่ไหนก็ตามแต่นะครับมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่มีคอนโทรลนะครับก็เหมือนกับธุรกิจนี่แหละคุณต้องการจะไปเร็วมากเลยอะโอ้เทลโก้เดินกันเร็วมากเลยเซอร์วิสที่เห็นต่างๆในโฆษณาในโทรทัศน์เซอร์วิสเดินเร็วปี๊ดเลยแต่ไม่มีคอนโทรลมันก็ไม่ยั่งยืนอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าข้อมูลส่วนบุคคลก็เป็นหนึ่งในคอนโทรลเนาะเพราะฉะนั้นนี่การเดินเนี่ยเดินให้ชัดเจนเดินให้ปลอดภัยแล้วก็เดินอย่างมั่นคงดีกว่านะครับของผมคงจะฝากไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับทำมาตั้งแต่ปี 59 เลยนะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรทำอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับโอ้โหนี่ DPO ตัวอย่างของเรานะครับเดี๋ยวจะจ้างกันเท่าไหร่ลองไปถามกันเองนะครับ ทำงานหนักขนาดนี้ความรับผิดชอบขนาดนี้นะครับแล้วก็ data protection นะครับถูก interpret ออกมานะครับประกอบไปด้วย data security กับ data privacy นะครับแล้วก็การจะทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป้าหมายหลักคือของบริษัทก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือความไว้วางใจกับลูกค้านะครับก็เข้าใจว่าถ้าเรามีตัวนี้เป็นที่ตั้งทุกๆอย่างที่ทำไปมันก็จะทำให้มันประสบความสำเร็จแล้วมันก็เกิด Impact นะครับคราวนี้ในกระบวนการนะครับเน้นอยู่ประมาณ 4-5 เรื่องของ Openness เรื่องของ Data Protection Process Control Retention แล้วก็ Breach Handling นะครับคำว่า Privacy by Design นะครับถูกตีความออกมาเป็น Implementation ด้วยตัว DPIA นะครับ Impact Assessment ตัว DPA ตัว Agreement เองนะครับครับผมแล้วก็ตัว DPO ที่จะต้องมี accountability กับการทำงานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ awareness นะครับ
กับทุกเลเวลของการบริหารจัดการ แล้วก็อาจจะรวมถึงตัวลูกค้าเองด้วย เพราะว่าที่เมื่อกี้บอกมาว่ามันเป็น share responsibility ในการที่จะ protect data นะครับถ้า data subject ไม่สนใจไม่ใส่ใจแล้วใครจะไปดูแลข้อมูลให้คุณนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ตัว Impact เองนะครับก็มีความเป็นไปได้ในเรื่องของ reputation นะครับคือชื่อเสียงนะครับรายได้ธุรกิจใหม่ๆนะครับแล้วก็ที่เรากลัวที่สุดคือการฟ้องร้องนะครับเพราะมันไม่จบง่ายๆแล้วก็ไม่รู้มันจะหัวจะก้อยรีสอร์ทต้องใส่เข้าไปก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับก็เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่พวกเราก็คงอยากจะฟังแล้วก็บางอย่างก็ไขข้อข้องใจกันไปได้ระดับหนึ่งนะครับในรอบนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตั้งคำถามนะครับก็สปีกเกอร์ทั้ง3ท่านก็เซตโทนให้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เรากลับไปคิดนะครับผมก็คิดตามไปนะครับในระหว่างที่เรารอสปีกเกอร์จากทาง EU นะครับจริงๆเราเซตกันว่าเดี๋ยวจะคอนเนคกันตอนประมาณบ่าย3 โมงนะครับตอนนี้เราก็จะมีเวลากันสักประมาณ20 นาทีในการที่จะคุยกันก่อนในรอบแรกนะครับในระหว่างที่ฟังไปเนี่ยผมก็เกิดคำถามนะครับที่เมื่อกี้ติดใจกับคำว่า privacy by design แล้วก็ได้รับคำตอบอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าพอตอนไป implementation จริงๆเนี่ยก็อยากจะถามทั้ง3ท่านเลยนะครับว่า privacy by design เมื่อกี้ที่พูดถึงตัวกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ส่วนใหญ่จะเป็นตัว paper บวกกับ operation แล้วระบบหลังบ้านล่ะเคยได้ยินว่าบางบริษัทเนี่ยconsider หรือพิจารณาที่จะแยกระบบเลยว่าระบบเนี้ยใช้สำหรับข้อมูลของคนยุโรประบบเนี้ยใช้ข้อมูลใช้สำหรับดูแลข้อมูลอื่นๆที่ไม่ใช่ยุโรปมันเป็นความคิดที่เป็นไปได้หรือเปล่ามีใครทำไหมแล้วถ้าจะทำเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับหรือว่ามันมีทางอื่นที่ดีกว่านะครับก็อาจจะผมอยากจะฟังจากประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับไม่แน่ใจเริ่มจากผมก่อนก็ได้ครับเชิญครับครับผมก็ถามว่าตัวคือประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ทางผู้บริหารของฝั่ง DTAC เองเนี่ยก็มีการคุยกันอยู่แล้วว่าในภาพของตัว GDPR เนี่ยซึ่งครอบคลุมของประชากรยุโรปนะครับหรือ European Citizen แล้วกันนะครับถามว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมองภาพนี้ก่อนว่าคือทาง DTAC เองได้มีการประเมินนะครับบน principle ของ GDPR นะครับว่า in scope แค่ไหนเรามีธุรกรรมกับ European แค่ไหนนะครับเรามีส่ง Data ไปยุโรปหรือเปล่านะครับเรามีบริการหรือเซอร์วิสต่างๆสำหรับคนยุโรปไหมนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยถ้าทางบ้านของเซอร์วิสต่างๆเราไม่มีนะครับเราไม่มีบริการของเราทุกอย่างเราทำเพื่อคนไทยนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามต่อมาว่าแล้ว roaming ล่ะถูกไหมครับ roaming เป็นอย่างไรนี่ฟังนะครับผมกรณีของการ roaming เนี่ยนะครับตอนที่เราทำประเมินนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นกับวันนี้เหมือนกันอยู่หรือเปล่านะครับเราทำประเมินของ GDPR ไปปีที่แล้วประมาณเดือนกันยาสิงหากันยาประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ย roaming ณวันนั้นถือว่าเป็น off scope นะครับผมยังไม่ได้คำตอบของ GDPR ณวันนั้นนะครับว่ากรณีของลูกค้ายุโรปที่มา roaming บ้านเรานะครับ data ของเขาเนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยถือว่าเป็นหรือเปล่านะครับแต่วันนั้นถือว่า off scope นะครับผมยึดตามสิ่งที่เรา assess ณวันนั้นนะครับกลับมาวันนี้เรามีฐานลูกค้ายุโรปที่มาซื้อซิมเราไหมมาลงทะเบียนกับเรามีนะครับแต่ในภาพของเราคือเราไม่ได้แยกฐานของคนยุโรเปียนหรือคนไทยเพราะเรามองว่า data protection ที่เราทำบนภาพเดียวกันของทั้งคนไทยและคนยุโรปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของเราวันนี้คือรอความชัดเจนด้วยอีกขาหนึ่งเนาะก็คือทางฝั่งของทางภาครัฐเองว่าการบังคับใช้กฎหมายของ GDPR ในบ้านเราเนี่ยจะบังคับใช้ในกราวระดับไหนนะครับเพื่อเป็น direction ต่อไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นที่ผมบอกไปว่าพนักงานของทาง DTAC เองเนี่ยเรามีการประเมินชัดเจนอยู่แล้วว่าเรา in scope แค่ไหนนะครับแล้ว direction ของเราที่ผมพูดไปแล้วก็คือว่าเราไม่ได้มองแยกนะครับเรารักทุกคนก็คือทุกคนเท่ากันนะครับจะเป็นคนยุโรปจะเป็นคนไทยมาตรฐานเดียวกันครับผม ถ้าไปประกวดชายหนุ่มเหมือนนางสาวไทยนี่คงจะได้รางวัลนะครับรักธรรมชาติด้วยนะครับรักเด็กด้วยนะครับไม่ทราบคุณเจมส์หรือคุณคงศักดิ์คุณ
คุณเจมส์ก่อนนะครับเชิญครับ Yeah, maybe just to add on to that, very interesting. I think I haven't thought about that as a roaming user, right? But what if I'm attached to, let's say, like Singtel and using AIS? So that actually, differs a little bit in terms of the structure. Okay, from our perspective, I think from a Singapore perspective, we look at, of course, telco is one you shared. I would like to share from other sectors as well, especially when you talk about healthcare, right? As you know, Singapore receives a lot of visitors globally. And of course, EU citizens, etc. But every time when they actually go and consult for healthcare services, okay, as it is, like I mentioned, a lot of these data protection initiatives is not something new, right? It's not something that I have to implement or I have to get a solution to actually demarcate my data. And that's where I think when I mentioned the 4 areas to focus on privacy by design, we really need to look at our data sets. Right, especially on the data governance. As it is from a healthcare perspective, when you register yourself, right, they already demarcate whether you're Singaporean or foreigner, and then they go by demarcation as well. And this is where, for any DPIA or PIA assessments, they always tag to the respective data sets in the respective databases that they already have demarked. Okay, so that's where the leveraging of information as well as the architecture that's already in place is very important. But how much information does a DPO or your controllers as well as the processors have? That's more on the question, right? So a lot of these organizations already has some form of probably privacy by design already in place at the moment, right? Another example, if you talk about banking, of course, banking-wise, we talk about the non-offshore banks, okay? Offshore banks are already another different animal, but for normally the mainstream banks in let's say, for example, in Singapore, when you actually want to even open an account, they really go through a very rigorous process, right? The KYC element comes in, right? Because we talk about not only GDPR, but they also have AML, Anti-Money Laundering, Foreign Corrupt Practices Act, etc., etc. So this is where, again, existingly in these organizations, you already have other initiatives that touches on certain elements of security of data. May not be GDPR specifically, but they already talk about the sensitivity as well as protection of the data or the information, right? But again, I mentioned somebody will still have to sit down and map out what is already existing in place. But even before that, I need to know what type of data inventory I have first. It's always the first step, right? The rest is not critical if you don't know this portion. Sometimes it could even be leaked, but you didn't deem it or you didn't even know that it's personal data at hand. That is even a bigger danger, right? So again, I like to reiterate this again, go back to Data Governance Act, right? That is more, I would say, the first step that anyone should actually look at. And then followed by, of course, a rigorous process of risk assessment and compliance. Yeah? ขออนุญาตเสริมแล้วกันนะครับจริงๆถ้ากลับไปถามว่าควรจะจับแยกไหมในมุมของ business ผมว่าแยกไม่คุ้มเพราะว่ามันลงทุนเยอะแล้วก็ดูแลลำบากแต่ว่าในทางกลับกันก็ต้องรอดูประกาศออกมาว่าสุดท้ายแล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยคอมเพลกับ GDPR แล้วความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนถ้ามันเท่ากันเราก็รักษาด้วยความปลอดภัยเท่ากันก็จบแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งรีควายความปลอดภัยที่สูงกว่าก็อาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้ด้วยเหมือนกันอย่างเคสหนึ่งที่ผมไปเจอมาอันนี้อาจจะขัดกับทางจอห์น sorry I have another case that same as hospitality that you just sharing ก็คือในเมืองไทยผมก็ไปเจอกับคุณหมอท่านหนึ่งที่ดูแล IT ทางด้านโรงพยาบาลอยู่แกก็แชร์ให้ฟังว่าถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่มารักษาในเมืองไทยแล้วเป็นกลุ่มลูกค้าประเภท VIP สิ่งที่โรงพยาบาลทำก็คือทุกอย่างกรอกประวัติลงกระดาษแล้วเก็บเข้าตู้แฟ้มไม่เอาเข้าระบบ IT จบถามว่าแยกไหมเนี่ยแยกเลยแล้วก็ตัดออกไปเลยแล้วก็ซีเคียวใครอยากดู Data ใครอยากดูข้อมูลคนไข้ที่เป็นกลุ่ม VIP ไปขอกุญแจมาเปิดแล้วก็เช็คจากกุญแจนี่แหละว่าใครมีสิทธิ์เข้าถึงได้บ้างก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เขาทำกันนะแล้วมันก็ผมก็ว่ามันก็ practice ดีเหมือนกัน ตอบคำถามไหมครับจะว่าไปเราจะต้องทำแบบนี้ก่อนเลยนะครับ คือมันไม่ใช่อะไรที่มันทำไม่ได้มันควรต้องรีบทำเลยถ้าวันที่25เนี่ยมันมาถึงแล้วเราต้อง comply นะครับแล้วเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรอันนี้ต้องเป็นกระบวนการที่ต้องเริ่มทำก่อนแต่อย่างไรก็ตามกฎหมายก็ยังน่าจะ apply อยู่นะครับว่าถ้ามันลีกออกไปจากตู้เนี่ยนะครับ
คนมาหยิบกุญแจไปเปิดนะฮะแล้วก็เอากระดาษออกมาซีล็อกนะครับหรือสแกนออกไปเนี่ยคุณก็ต้อง notify นะครับ72 ชั่วโมงนะครับมันก็ไม่พ้นอยู่ดีแต่ว่ามันเป็น implementation แบบบ้านๆนะครับที่ควรจะทำนะครับก็ anything to add That would be very, very difficult to track, right? Remember, I showed a chart where you got the dashboards. These will never appear on the dashboard, right? And of course, I think more the VIP element rather than a foreigner element. Maybe that's why it's so important to keep it a safe. So again, if that comes into practice, how many safes? I mean, we should actually venture into a safe industry, right? Selling safes, right? People will need a lot more than that to manage within your business. But likewise, I think from what I shared, if you are an European company, if you actually operate in Europe itself, right, you are the reverse, right? Because most of the touch points, your customers, your vendors, etc., are all European units, right? So does that mean that I have to demarcate for those that are not EU citizens, not EU related? Do I need to demarcate? Again, it's always a cost and benefit. Yeah. Okay. ครับก็วันนี้จริงๆเรามาจากหลายปาร์ตี้หลายส่วนงานกันนะครับอาจจะมีบุคคลธรรมดาเดินเข้ามาวันนี้ลงทะเบียนมาประมาณ400 กว่าคนนะครับแล้วก็คงจะมีบริษัทแล้วก็มีทั้งหน่วยงานเอกชนนะครับผมเลยอยากจะถามสปีกเกอร์ทั้ง3ท่านนะครับว่าในวันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะครับซึ่งมีความหลากหลายหลายวัตถุประสงค์มากว่าเข้ามาเพื่ออะไรทำไมแต่วัตถุประสงค์หนึ่งที่อาจจะมีเหมือนกันคืออยากจะทำความเข้าใจแล้วก็อยากจะทราบถึง Impact แล้วก็กลับไปก็อยากรู้ต้องทำอะไรนะครับวันนี้เนี่ยคำถามนะครับสำหรับบุคคลธรรมดานะครับที่เขาเข้ามาฟังเราเนี่ยสำหรับบริษัทเอกชนสำหรับหน่วยงานของรัฐแต่ละท่านคิดว่าวันนี้กลับไปในแต่ละบทบาทเนี่ยเขาควรจะต้องตกใจกังวลใจหรือทำอะไรเป็นอย่างแรกครับถามว่าต้องตกใจไหมผมคิดว่าคงมันต้องตกใจเนาะผมเข้าใจว่าGDPR นี่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นล่องลอยในอากาศมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่เป็นว่า data protection กันมาแล้วนะครับคราวนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว data protection คือการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเราฟังเรารู้และฟังอยู่แล้วแต่เราอาจจะยังไม่ได้ตระหนักนะครับว่ามันคืออะไรแต่ผมเข้าใจว่าหลังจากที่เราฟังกันวันนี้แล้วเนี่ยที่ฟังดูแล้วเนี่ยในภาคปฏิบัติหรือในภาคของหลักการจริงๆที่คุยมาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอะไรเพียงแต่ว่า principle ให้เราเข้าใจใน principle ของ GDPR นะครับแทนที่ว่ากลับไปตระหนักเนี่ยผมกลับคิดว่ากลับไปเพื่อวางแผนและเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าว่าเราจะเอา principle ของ GDPR ซึ่งอาจจะไม่ต้องมองทั้งหมดของเขาเอามาลงแต่เอา principle หลักๆนะครับตอนนี้พูดไปแล้วใช้เก็บลบประมวลพวกนี้ประมาณพวกนี้นะครับแล้วมาประเมินตัวเองก่อนว่าตัวเองอยู่จุดไหนเราเริ่มดีกว่านะครับมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแน่นอนว่าอาจจะมีต้นทุนนะครับซึ่งต้นทุนในที่นี้ที่ผมมองก็คืออาจจะเป็นต้นทุนในภาคของถ้าประเมินเสร็จแล้วใช่ไหมครับต้องมาประเมินโอเคต้องการ DPO ไหมต้องการระบบใหม่ไหมต้องแก้ระบบไหมหรือต้องเอาระบบใหม่เข้ามาต้องแยกไหมใช่ไหมครับต้องเพิ่มความรู้ให้คนไหมต้องส่งคนไปเรียนที่ยุโรปไหมอาจจะไม่ต้องนะมันแพงนะครับคือต่างๆพวกนี้คือก่อนที่จะตระหนักอะไรก็ตามแต่หรือว่ากลับไปตกใจนี่ผมกลับมองว่ากลับไปประเมินของเราเองดีกว่านะครับในเป็นภาครัฐเองนะครับหรือเป็นภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งร้านเล็กๆอะไรก็ตามแต่ที่ต้องดีลกับทางยุโรปเช่นผมคิดได้เป็นบริษัททัวร์เนาะอะไรประมาณนี้ทุกคนสำคัญเท่ากันนะครับเพราะถ้าเรามีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่เราคือคอนโทรลเลอร์เราคือผู้ควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปประเมินตัวเองก่อนว่าเราอยู่จุดไหนเพื่อจะให้เริ่มวางแผนว่าเราจะทำอะไรต่อไม่ต้องตระหนักหรอกครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด Just to add on to that as well, probably we have to put them into two groups. One is the public, which is the man on the street, right? I think for all these privacy acts, it is very positive for us in the man in the street because now we have the right. Okay, we have a right and also access back to our own data, right? Which previously you may not have that access, you may not have the right to even do anything about data that you actually released out. But with GDPR, you have absolute right, okay, back to your ownership,
not the companies, not the touch points that you have. So I think that's a very positive sign. And that's one group. But another group is where corporates come in, whether we are a big organization or small organization, is where the responsibility comes in. And of course, with this, there's of course cost implications, like he has mentioned as well. But again, how much investment? I mean, this is also another very, very touchy topic in terms of investment. How many people? Simple question: how much do I invest on a technology perspective towards GDPR or any data protection initiative? How many people do you need? Right? So all these questions come in, and more often than not, it will not be a lot, I would think, right? Although it's very important, right? One of the top risks. But again, how do we justify an ROI? How do I put in more dollars and cents into privacy as compared to other initiatives like cybersecurity, right? So many other things that I need to, right? Digital transformation, new business models. There are so many other engaging issues that companies have to look at. So again, resources are not unlimited, right? There's limitations. So how do we actually allocate the resources accordingly, and without even getting an NC towards GDPR? Okay. So a lot of the good practices, I'm talking about good companies, okay? If you are a good company, even before today, right, you already have a lot of these controls in place. That's why I say, how do we leverage on it and then maybe add on? Okay? The important part of GDPR, the whole concept of GDPR is not forcing you to be 100% compliant as of 25th May. Okay? They want you to drive towards full compliance, definitely. But of course, as long as you can demonstrate that you are actually putting a lot of due care, exercise due care in managing personal data, that is what they want to achieve. Okay? Breaches can still happen, be it through no fault of yours, but if you have actually put in all the assessments, you can demonstrate an evidence, right, that you have done all this properly, then most companies will still be absolved from any repercussions. แทบจะไม่เหลืออะไรให้เติมแล้ว จริงเมื่อกี้ I'll keep quiet then. just kidding จริงผมเห็นด้วยกับคุณเจมส์นะก็คือว่าถ้าเราพูดถึงว่าคนธรรมดาทั่วไปผมว่าตอนที่สมัครเบอร์เปิดเบอร์กับ DTAC ก็เซ็นไปเยอะนะครับไม่รู้ว่าเซ็นอะไรไปบ้างด้วยแล้วกฎหมายออกมาแล้วจะมีผลย้อนไหมครับดร.ผมก็ไม่แน่ใจไปข้างหน้าด้วยแปลว่าต้องเซ็นใหม่ครับกฎหมายไทยครับเก็บใหม่หมดก็คือต้องมาเริ่มคอนเซนต์กันใหม่นับจากวันที่กฎหมายออกนะครับของบริษัทของเราถ้ากฎหมายไทยออกนะครับยังไม่พ้น Gdpr นะกฎหมายไทยให้เวลาฉบับร่างนะครับให้เวลาบริษัทห้างร้าน3 ปีจากวันที่ประกาศใช้นะครับในการเก็บคอนเซนต์ใหม่หมดนะครับแต่ว่าของเก่าที่มีก็ยังใช้ไปได้ทั้ง3 ปีไม่ต้องห่วงครับ3 ปีคงเก็บได้แหละขอบคุณครับความรู้ใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ Data Owner ก็ต้องรู้แล้วว่า Data Object ต้องรู้แล้วว่าข้อมูลเราอยู่กับใครเอาไปใช้อะไรได้บ้างเพราะว่าอย่างในตัว GDPR เองก็มีบอกอยู่เหมือนกันว่าตอนที่เราเซ็นคอนเซนต์เนี่ยเราอนุญาตให้เขาไปทำอะไรบ้างถ้ามันผิดจุดประสงค์เนี่ยเราก็สามารถเรียกร้องที่ให้เขายกเลิกทำ retention ยกเลิกการใช้หรือขอลบทิ้งอะไรเหล่านี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนขององค์กรเองเนี่ยก็หลายๆท่านได้บอกไปแล้วผมว่าอันดับแรกต้องกลับไปทำ data assessment ก่อนแล้วล่ะว่าไอ้ data ที่องค์กรเราถืออยู่เนี่ยมันมีส่วนไหนที่มัน impact กับกฎหมายที่กำลังจะออกมาแล้วไอ้ตัว data เหล่านี้เนี่ยตอนนี้ใครถืออยู่ใครมีสิทธิ์เข้าถึงแล้วเราทำ data security มากน้อยแค่ไหนเพื่อ protect มันสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาในส่วนของ data security กับ data privacy เหมือนเดิมอยู่ดีครับครับก็ได้ข้อคิดดีๆซึ่งจริงๆก็อยากจะเอาเลยครับเชิญเลยครับเมื่อกี้เราพูดถึงคนธรรมดาเดินถนนทั่วไปนะครับแล้วก็คือในฐานะเป็น data subject คือเจ้าของข้อมูลแล้วเราพูดถึงองค์กรห้างร้านเนาะคราวนี้เนี่ยอีกภาพหนึ่งที่ผมอยากจะยกประเด็นคือในภาคของภาครัฐเองนะครับอย่างที่บอกว่าภาครัฐคงไม่ได้ตื่นตระหนกหรอกเพราะภาครัฐก็เรียกว่าอะไรอยู่ในแนวของการระดับนโยบายนะครับผมก็มองดูว่าในมุมของภาครัฐจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าผมพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่า privacy มันไม่ใช่การแข่งขันขององค์กรนะครับว่าทุกบริษัทคือต้องทำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกๆคนของลูกค้าเรา
นะครับแต่ว่าในระดับของภาครัฐเองเนี่ยก็คือลักษณะที่ว่าคงไม่ต้องตกใจแต่ประมาณว่าอาจจะให้แนวทาง standard นะครับในการที่ในเชิงของ data protection ในระดับวิธีการนะครับเพราะอย่างที่บอกพอเรากลับไปในภาพเดิมเนี่ยในภาพของ cyber security มันคือตัวแม่เลยที่ทำให้เราต้องมานั่งโกกันทุกวันนี้ของ GDPR นะครับแต่คราวนี้เนี่ยคือผมอยากจะมองว่าในภาครัฐอาจจะมี initiative ในมุมที่ว่าจับมือกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนนะครับที่จะมาสร้างมาตรฐานที่องค์กรทุกองค์กรใหญ่เล็กสามารถอ้างอิงถึงได้นะครับเพื่อที่จะมา protect ความเป็น GDPR เนี่ยหรือความเป็น data protection เนี่ยร่วมกันนะครับเพราะปลายทางของเราจริงๆก็คือเรากำลังจะต่อสู้กับภัยคุกคามของ cyber threat ต่างๆที่เข้ามานะครับก็คือผมจุดหลักก็คือว่าอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยที่พูดไปละ initiative ว่าจะเป็น standard เดียวกันในระดับรัฐที่ลงมานะครับให้องค์กรอ้างอิงถึงได้จะเดินแนวทางไหนอย่างเงี้ยครับผมครับขอบคุณมากครับก็ได้ประเด็นได้ข้อคิดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จริงๆมีคำถามที่จะแตกต่อยอดอีกพอสมควรนะครับแต่ว่าผมไม่อยากจะสกัดกั้นความเห็นความคิดจากผู้ที่เข้ามาร่วมสัมมนาในวันนี้นะครับก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้เปิดก่อนนะครับว่ามีท่านใดมีข้อคิดเห็นจะแชร์มีคำถามนะครับก็ตอนนี้เป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่จะทำได้นะครับเชิญเลยครับมีไหมครับเชิญครับเรามีไมโครโฟนไหมครับทางไหนครับทางด้านซ้ายครับครับผมมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับคำถามผมคงเกี่ยวกับ principle ของ GDPR นะครับว่าเขาจัดการเกี่ยวกับเรื่อง public health risk ยังไงกับ ERAS data right ของ data subject เช่นสมมุติผมเป็นอีโบลาแล้วผมอยากให้มีสติ๊กมากับผมอย่างนี้นะครับแล้วผมก็ไปบอกให้ลบจาก medical record ของผมเนี่ยผมทำได้ไหมแล้วก็ในยุโรปเนี่ยเขา manage กับ healthcare industry เนี่ยนี่อย่างไรครับครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวบางส่วนจะเป็นวิทยากรในช่วงนี้ตอบนะครับแล้วก็กำลังระหว่างรอวิทยากรอีกท่านหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมาบรรยายด้วยแล้วก็บางอย่างเราอาจจะยกขึ้นมาให้กับเขาช่วยตอบด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับไม่แน่ใจมีท่านใดต้องการ address คำถามนี้ไหมครับเอาเลยครับเชิญต่อเลยครับคือที่พูดมาเนี่ยผมเข้าใจว่าเรากำลังพูดถึง right to be forgotten เนาะใช่ไหมครับหรือว่าสิทธิ์ที่จะถูกลืมผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับผมได้ยินไม่ค่อยชัดสิทธิ์ที่ถูกลืมเนี่ยคือในภาพของทุกวันนี้ในภาพของ DTAC เนี่ยในมุมของอ้างอิงตามกฎหมายไทยก่อนนะครับกสทชปี 2549 นะครับซึ่งบริบทของกฎหมายไทยนะวันนั้นผมขอพูดในมุมของเทลโก้ก่อนนะครับในของเทลโก้เองเนี่ยของกสทช 2549 เนี่ยจะบอกไว้ว่าคือตัวข้อมูลของลูกค้าจะถูกลบภายใน 90 วันหลังจากที่ลูกค้าเลิกเป็นลูกค้ากับทางเทลโก้นะครับซึ่งตรงนั้นแล้วถ้าจะเก็บเกิน 90 วันต้องไม่เกิน 2 ปีและต้องมีเหตุผลที่เหมาะสมนะครับนั่นคือในภาพของกสทชเพราะฉะนั้นในภาพของเทลโก้เองนะครับณวันนี้เราก็คือ right to be forgotten เนี่ยเรายังไม่ได้ implement เพราะเราอิงตามกฎหมายของกสทชนะครับส่วนในภาพของ healthcare right to be forgotten ที่ผมเคยมีโอกาสได้คุยกับคนยุโรเปียนนะครับว่าสิทธิ์ที่เขาทำถ้าถามว่าทำยังไงนะครับที่ผมบอกว่า right to be forgotten เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ทำได้ง่ายนะครับผมบอกได้เลยว่าการที่เขายัง active กับเราอยู่นะครับแต่ว่าในภาคของ healthcare เนี่ยมันเป็น record ของลูกค้ามันไม่ได้เป็น transactional ที่วิ่งเข้ามาตลอดเหมือนกับเทลโก้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ยากเท่าของเทลโก้นะครับการที่ right to be forgotten คือ1นะครับถ้าเขายังเป็นลูกค้าของคุณอยู่นะครับภาคของยุโรปเนี่ยจะมีภาพของ security เข้ามาเกี่ยวข้องว่าถ้าเราจะสามารถที่จะเข้ารหัสคือ anonymization ของ record นั้นแล้วฝังอยู่ในฐานของเราบนหลักการนะครับที่เขาคุยนะครับคือการตีความของหรือการแปลงของ data ให้มันเปลี่ยนไปในการที่จะเก็บนะครับคำว่า right to be forgotten หมายความว่าลบทุกอย่างไม่ใช้ไม่แตะคือลืมไปเลยตามที่ชื่อบอกนะครับวิธีการผมกล่าวไปแล้วว่าในเชิงของเทคนิคที่เราทำนะครับสิ่งที่ผมได้แชร์มาก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าการเข้ารหัสของ record นั้นของคนนั้นที่ออกไปนะครับ process ทุกอย่างการจะเอาข้อมูลมาใช้เป็นหลักการอะไรต่อไปซึ่งผมคิดว่าเมื่อถูก forgotten แล้วควรจะมี flag ในระบบซึ่งจะไม่เอาของเขามาใช้อีกนะครับคือถูกลืมไปเลยผมไม่แน่ใจผมตอบคำถามหรือ
พิ่มได้อีกนะครับท่านตอบได้เลยอันนี้ผมออกตัวก่อนว่าผมจำไม่แม่นนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าใน GDPR เนี่ยเอา GDPR นะครับมันมี exclusion อยู่ว่าข้อมูลชนิดไหนเนี่ยต่อให้ร้องขอเขาก็ไม่ลบให้ผมไม่แน่ใจว่าในเงื่อนไขของ Ebola เนี่ยมันมีผลกระทบกับความปลอดภัยของชุมชนแล้วเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขของ exclusion แบบบางทีเจมส์เขาอาจจะมีข้อมูลตรงนี้ครับ Yes, there are exclusions provided within GDPR. I think mainly for a few scenarios. One is, of course, if it's actually affecting public, that could be a public health, and also another portion where we talk about a lot of companies or even government agencies are looking at what they call big data, right? When you want to do data mining, artificial intelligence, machine learning, right? You still need all these past data and information for you to make to build up the asset base, right? For you to actually base all of this onto. So I'm not an expert from the health perspective, right? But what I can share is I think from the touch points that I actually have, most of the time we actually go back to the exclusions that's already in place. And at best, I think when we talk about, especially for companies that we work with, especially for banks, etc., they also have that element in terms of demographic, right? In terms of spend, power, savings, etc. So they have a lot of data over the years. What they do actually, they have a different team of doing data masking, right? So in terms of the personal data, name, etc., those are being masked off. Only probably some of the elements within the record of that individual is actually used for their data mining purposes. But there's no concrete yes or no or approach which is recommended by GDPR at the moment. มีคำถามเยอะแยะแต่ว่าคำตอบบางอย่างก็ไม่เคลียร์นะครับมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันหาคำตอบไปเรื่อยๆนะครับก็ใครมีอะไรเดี๋ยวก็แชร์กันแต่เมื่อกี้มีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับขอไมค์ด้านหลังด้วยนะครับสวัสดีครับผมชวนะหวังสุนทรชัยนักวิจัยครับจาก TDI ครับคือก่อนอื่นขออนุญาตอย่างนี้นะครับคือ Right to be forgotten อันนี้ผมขออนุญาตแชร์นะครับพอดีอ่านมา Right to be forgotten มันไม่ใช่สิทธิ์เด็ดขาดอะไรนะครับแล้วก็ Public Health เป็นหนึ่งในข้อยกเว้นที่จะสามารถหักล้าง Right to be forgotten ได้ครับโอเคกลับมาสู่คำถามของผมครับคือทุกคนบอกว่าถ้าเกิด Data Breach หลังจากที่ GDPR นะครับส่งผลในภายในวันที่ 25ต้องบอกว่าถ้า Breach แล้วเนี่ยครับต้องแจ้งภายใน 72 ชั่วโมงคราวนี้ผมมีคำถามเล็กๆครับผมรู้สึกว่ามันเป็นช้างตัวใหญ่ในห้องนี้คือเราต้องแจ้งใครครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นทางปฏิบัติมากอาจจะต้องขอความรู้ด้านนี้ครับขอบคุณครับขอตอบก่อนแล้วกันนะครับถ้า GDPR นี่มันรีเลทกับ EU เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยถ้าเคสเกิดขึ้นเขาให้แจ้ง authority ในพื้นที่หรือบริษัทที่เกิดลีกใน EU นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดลีกในบ้านเราผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแจ้งใครกับอันที่2ที่ต้องแจ้งแน่ๆก็คือแจ้ง data owner data subject ครับครับถ้าเบื้องต้นจริงๆนะฮะของฝั่งที่ practice ของเรานะครับแต่ว่ามันเป็นแผนที่เราวางไว้ตัว process ที่เราวางไว้นะครับกรณีที่เกิด breach เนี่ยในภาพของบริบทกฎหมายก่อนเนาะมันจะมีคณะกรรมการย่อยที่แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อกำหนดออกมาว่าต้องแจ้งใครนะครับคำว่า authority ตรงนี้ณวันนี้นะครับผมบอกว่าแจ้งตำรวจก่อนเลยนะครับแจ้งตำรวจก่อนนะครับแต่ subject แจ้งเขาไปเถอะนะครับผมแล้วก็ในภาพนี้จริงๆแล้วก็ถ้าเป็นภาพของ telco จริงๆเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทางคงต้องแจ้งของ authority ของ regulator ที่กำกับด้วยนะครับแต่ authority ที่ชัดเจนนะวันนี้เนี่ยต้องรอจากคณะกรรมการย่อยที่จะกำหนดออกมาว่าจะต้องแจ้งใครในกรณีของ breach นะครับอย่าลืมแจ้งตำรวจนะตอนนี้คือครับมีคำถามอย่างอื่นในขั้นตอนนี้ไหมครับครับผมอธิพรเป็นที่6จากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับอันนี้จะเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายหน่อยนะครับก็คืออยากสอบถามว่าปัจจุบันมีสนธิสัญญาหรือ agreement อะไรระหว่างไทยกับ
ทางสหภาพยุโรปหรือเปล่าครับที่บังคับใช้ตัวกฎหมายใน Article 3 ที่เป็น Territorial Scope นะครับผมเพราะว่าในนั้นมีกล่าวถึงเรื่องที่เป็น international law อยู่ด้วยครับผมครับผมคือในภาคนี้คือภาคีอ่ะผมเข้าใจว่าเราเป็นภาคีอยู่แล้วเนาะแต่ที่บอกว่าตัว Recital 3ของ GDPR คุณเต่าผมรู้จัก ตรงนี้เนี่ยคือในภาพนี้จริงๆถามว่าเรามีผมมีกล่าวไปเบื้องต้นแล้วตอนที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือว่าในภาพของการบังคับใช้ของ GDPR นะวันนี้ตรงๆในประเทศเราเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ซึ่งแน่นอนว่าเขามีบทบัญญัติว่าโอเคจะปรับ 4% ของรายได้ทั้งปีขององค์กรนั้นๆแต่ถามว่าเขาจะเอื้อมมาใน jurisdiction ของเมืองไทยได้ไหมจะข้ามมาในบ้านเราได้ไหมก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับของการเรียกว่าอะไรจะมาฟ้องบริษัทห้างร้านที่อยู่ที่จดทะเบียนในเมืองไทยเขาสามารถทำได้ไหมก็คิดว่ายังทำไม่ได้นะครับแต่ว่าในรูปแบบจะเป็นรูปแบบของ sanction นะครับคืออ้อมไปอีกทางหนึ่งว่าโอเคในกรณีที่พูดไปแล้วว่าบริษัทห้างร้านถ้าไม่ได้ยกระดับของเราเองขึ้นมาเทียบเท่าของเขาอาจจะมีประเด็นถูกไหมครับโอเคนั้นฉันไม่ทำกับอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับมันเป็นแนวทางที่เกิดถึงผมเชื่อว่าทาง GDPR เองก็กำลังที่จะศึกษาเรียนรู้ตรงนี้เหมือนกันว่ามาตรการต่อไปเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้ก็เพียงแต่ว่ารอความชัดเจนจากทางภาครัฐเองว่าเราจะบังคับใช้ของ GDPR ในบ้านเราอย่างไรนะครับประกอบกับว่าถ้าเรามีกฎหมายเราออกมาแล้วนะครับซึ่งกฎหมายเราอาจจะไม่ได้เทียบเท่า GDPR แต่อาจจะโอเคระดับหนึ่งเราก็จะสามารถที่อ้างอิงตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับครับก็ยังมีคำถามอีกใช่ไหมครับเชิญครับสวัสดีค่ะจาก SCG นะคะคือมีคำถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการโอนข้อมูลส่วนบุคคลระหว่างประเทศนะคะตาม GDPR ที่กำหนดว่าโดยหลักอะค่ะการโอนข้อมูลไปประเทศนอกสหภาพยุโรปจะกระทำไม่ได้ยกเว้นว่าประเทศนั้นจะมีมาตรฐานการคุ้มครองในระดับที่เพียงพอหรือว่ามี appropriate safeguard อย่างเงี้ยค่ะคืออยากทราบว่าถ้าวันที่25นี้ที่ GDPR มีผลใช้บังคับอะค่ะในกรณีที่ประเทศไทยเองยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นในลักษณะเป็นการทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลส่วนบุคคลที่เราต้องได้รับจาก EU เป็นปกติอย่างเงี้ยค่ะมันจะยังสามารถ flow มาได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นแค่ในหลักการที่ข้อมูลไม่สามารถมาได้แต่ในทางปฏิบัติมันยังไหลมาอยู่เหมือนเดิมและอย่างเงี้ยค่ะในฐานะผู้ส่งข้อมูลกับผู้รับข้อมูลนะคะจะมีโทษหรือว่าผลกระทบในแง่ที่จะบังคับยังไงอะค่ะมองผมอีกแล้ว ผมขอมองเป็น2ขาเนาะขาเข้าขาออกนะครับซึ่ง GDPR จริงสโคปของเขาจริงๆน่าจะครอบฝั่งขาเข้าของเราแต่ขาออกของเขานะครับว่าการที่เขาจะพิจารณาของปลายทางนะครับ to approve territory ที่จะมานะครับมาเมืองไทยได้ไหมนะครับซึ่งผมบอกว่าปัจจุบันเนี่ยของเราเขาเมืองไทยในเชิงของ data protection นะครับประเทศไทยเราไม่ได้อยู่ใน blacklist ใครและเราก็ไม่ได้อยู่ใน whitelist ของใครนะครับและของเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่พิจารณาเคส by เคสนะครับในกรณีที่ตอบคำถามคุณเนี่ยถามว่าเขามาจะมีปัญหาไหมคนที่จะบอกมีปัญหาหรือไม่จะเป็นฝั่งของทางต้นทางมากกว่านะครับซึ่งอีกขาหนึ่งย้อนกลับมานะครับในขาของเราจะส่งไปให้นู่นก็ต้องมาถามคุณว่าเป็นข้อมูล personal ระดับไหนนะครับแล้วก็ใน regulator ของทางฝั่งธุรกิจSCG ใช่ไหมฮะมีการควบคุมตรงนี้ว่าระดับไหนด้วยนะครับคุณต้องอิงกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายๆตัวว่าไปได้ยังไงนะครับครับผมมีคำถามมีเยอะเลยนะครับขอเป็นคำถามสุดท้ายในช่วงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้สปีกเกอร์จาก EU ของเราพร้อมแล้วนะครับเชิญครับทางด้านซ้ายนี่นะครับขอไมโครโฟนนิดนึงนะครับกับผมทำงานให้กับหน่วยงานซีตาครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่วิเคราะห์ประมวลผลผู้ก่อการร้ายโลกนะครับซึ่งทำงานให้รัฐบาลไทยให้กับสนามบินทั้งหมดของประเทศไทยครับแล้วอินเตอร์โพลตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ศุลกากรครับเนื่องจากว่าเรามีข้อมูลที่เป็นข้อมูลเรียลไทม์ที่ส่งเข้ามาผ่านสายการบินทุกแห่งเข้ารวมที่องค์กรผมตลอดเวลาครับเพื่อและต้องทำตรวจสอบและส่งคำตอบไปว่าบุคคลนี้ให้เข้าประเทศไทยหรือไม่ให้ขึ้นเครื่องบินหรือไม่หรือยอมให้ขึ้นเพื่อมาจับก็ได้นะครับซึ่งทำงานเรียลไทม์ตลอดคราวนี้เนื่องจากข้อมูลมันมีทุกชาติครับอยากสอบถามองค์กรผมเองนี่
เรามีกฎของ regulation 2D ครับซึ่งเขียนข้อยกเว้นไว้ว่าถ้าเกิดองค์กรในที่ประมวลผลข้อมูลเป็น data processor นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่อง public security เนี่ยยกเว้นไม่ต้องทำตามตัวนี้ผมก็จะถูกหรือไม่ครับคือองค์กรผมไม่ต้องทำตามเงื่อนไขนี้เพราะว่าดูแลเรื่องนี้โดยตรงเป็น national security ของประเทศไทยครับคือมองว่าเป็นผมขอมองว่าทุกๆคนต้อง comply ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็ตอบอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าในกรณีของความมั่นคงของประเทศนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาได้สิทธิ์ exclusive อยู่แล้วว่าสามารถ override ตัวอื่นถ้ามี legitimate หรือความชอบธรรมในการทำเรียกว่าอะไรธุรกรรมตรงนั้นๆนะครับซึ่งตอนนี้ความมั่นคงผมว่า override ครับผมขออนุญาตผมว่ามันต้องแยกเป็น2ชิ้นนะครับก็คือในแง่ของ data protection ผมว่าหน่วยงานเรายังต้องป้องกันไม่ให้ข้อมูลมันรั่วจากฝั่งเราแต่ในแง่ของ override ที่บอกว่าต้องมารบข้อมูลหรือว่าทำ retention อะไรพวกนี้อันนี้น่าจะ exclude ครับครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตคำถามบางอย่างอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบ 100% นะครับแล้วก็คนที่ตอบทุกคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยก็ยังไม่สามารถคอนเฟิร์มได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพวกเราไม่ใช่ authority นะครับเราก็เป็นผู้ที่ให้ความเห็นจากประสบการณ์จากการที่ไปเห็นสิ่งที่คนอื่นทำมาตอบมานะครับก็เอาข้อมูลตรงนี้ความเห็นตรงนี้มาแชร์กันนะครับก็ยังจะเปิดรับคำถามต่อในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะขออนุญาตพาไปฟังexpert จากทาง EU นะครับไม่แน่ใจทาง EU ทั้งนั้นเรา connect กับเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตผมทักทายเขานิดนึงนะครับGood morning from here Thailand Bruno are you there Yes it's actually afternoon here It's about 3:18 in the afternoon and thank you very much for joining our sessions. We have 3 speakers here and we have been discussing since 1 o'clock local time and I think this is a good time for you to come in and share your perspective on safeguarding privacy and exchanging data in a connected world. We would like to see your view on the GDPR in particular. Would you please proceed with the presentation? Thank you very much. It's a pleasure and an honor to be with you, although only from a remote or to a video. I think my slides can be distributed. I won't go to all of them because it's I guess be more opportunity to have an exchange with you. As you know, we are at
more informed choices, and they're also
Thank you very much for your nice presentation. Before your presentation, actually, we had some discussion and had a lot of questions already. Maybe I present some of the questions to you now at this point. All right, good. Well, since we are looking at GDPR and it's a very long paper and it's quite complicated, we are not sure if we understand the paper correctly. For example, in terms of territorial scope, you mentioned about an example of considering if a facility offering a service or goods would be considered to be under GDPR or not. Or actually, we have a lot of SMEs and businesses with EU citizens, for example, EU tourists coming to Thailand and they communicate, some personal information. Would SMEs in Thailand talking online with European people be under GDPR? So, on SMEs, size is not a criteria for the application or not of the GDPR, because we believe that the criteria is much more wide-side criteria, because we can have a very big organization of 20,000 employees, which does very routine, very mundane
guess it's a very good answer. It's quite clear at some level. And that brings me to maybe the next question of if, for the business-to-business case, where they have regular transactions with, EU's entities, for example, banks or trading companies, they are trading with EU companies, what would happen on the 25th of May? That means the business can continue as usual. Yes, business can continue as usual, and most you are going to see inside. Your commercial partner might, because again of the increase of orders, might, for instance, if that commodity is frequent, change of data, and your commercial partner might consider that we need to have
Very good. Two more questions from me that I collected from the floor. In case of data breaches, from the companies that under the GDPR or in Thailand, whom do they notify? So, first, of course, that obligation on the GDPR will only apply if the company in Thailand is subject to GDPR. Of course, that's obvious to say, but it's important to say. So again, in any situation of not for goods and services, specific that target in a specific manner customers in the EU. There are two possibilities. Either a company has been established in the EU, that establishment should be subsidiary brand will be the one informing and making the notification in the country where the breach has been. If there are many countries, or more than one member states, which is impact, then again there are several possibilities. Either the establishment in the EU is what we call main establishment, which means, okay, all this is explained in the GDPR, which means that you have localized in the EU the center of your decision as regards the means and the purpose of processing of that of your peers, then the data protection authority of the main establishment in the EU will be the authority that will be informed. If you are not present in the EU, but you are covered by the GDPR, you will probably need to appoint what we call a representative, which can be your commercial partner in the EU, will be a lawyer, will be a business association, and that representative will be an identification of that which will have to be made by that representative, which can be located in any country of the EU, the notification will be made by the representative to the data protection authority of the country where the representative is. This has been clarified. If you want to have more details about that, this has been clarified in the guidelines that have been issued by the group that I mentioned, which is called Article 29, Working Group. All this is Article 29, which is the group that brings together, gathers together our data protection authorities. They have adopted a few months ago very detailed guidelines on data protection situation, and which also covers the point I just made of who has to be notified, which authority has to be and it contains a number of practical advice in that respect. That's great. My last question, and if you allow, I would ask the floor for maybe a few more questions. My last question is on the certification. I guess a country can be listed as, I'm not sure what the technical term is, but maybe trusted, or the company that is listed as a GDPR compliant. What would be the steps? What would be the criteria for Thailand to be on the list? So, I think we refer to IOC. IOC is the system tool that ensures the free flow of data between the EU and the third party. I said we are working on Japan and South Korea at the moment to work with other countries in the region and also in the
thank you for your response. I'll now direct the questions from the floor. มีเชิญข้างหน้าก่อนนะครับหนึ่งนะครับขอไมค์ด้วยนะครับจะให้ถามเป็นภาษาอังกฤษกับเขาเลยไหมครับหรือว่า I just want to ask one question that if a business operator in Thailand somehow they have a customer database which include the residents, the EU residents already, and we have obtained their personal data based upon the fact that we have a proper consent according to the requirement of local law. Okay, we have that database in the system already, right? And while there's an ongoing transaction with those EU resident or EU customer, right? And given the fact that this new law is going to be effective on May 25th, so if I say that, okay, if we cease after the new GDPR law become effective, we cease to obtain the personal data on the EU residents because we don't have, the system to obtain the proper consent, or we don't have the operation to maintain the personal data according to your new requirement. Is that enough? That okay for the prior database that we already have, we just maintain it and can continue the ongoing operations based upon the proper consent that we obtained previously according to local law? Or do we have to do anything just to avoid, violation of your new GDPR? The sound is very loud, so I'm not sure I have fully heard and understood the question. If I will try to answer what I have understood and then tell me if it answers your question. The question, the part of the question I got was whether after May 25, 25th, you need to collect consent again. There is actually a provision in
exactly on that. When we need to collect consent again, to take consent again. I hope this answers because I was not sure I understood the question fully. ยังไม่ตอบนะครับ Okay, can I recap again? If I have expressed consent from the contractual terms from the customer, the EU customer, my prior customer, with specific purpose for the usage of the information, that's the standard of, that's a requirement of the consent that we obtain the prior EU customer, for which I'm not sure whether it's up to the standard required by GDPR. So I'm not sure that you said that we have to obtain a consent again or we can maintain it. I'm sorry, I don't understand. It's a question sound. I don't understand. Maybe one of the parties can. I think that the difference is the criteria for obtaining the consent, because it is the consent here was obtained according to the local law, not according to the EU directive, the previous versions. So the question still remains if that's still valid. Is express consent not imply or impute, and we provide specific purpose for the usage of the information, the data, personal data of the EU resident? Is that still valid, given that you're gonna have the new law applying around the world? The consent was what expressed, not implicit. Yeah, sure. I was talking about because you said the consent was collected under Thai law because that person is in Thailand. By contractual terms, which is specifically expressed to provide consent with specific purpose for the usage of his or her personal data. ผมคิดว่ามันน่าจะซับซ้อนเกินไป Why is this operation that follow the GDPR? Are we talking about an individual in the EU? I think the individual is in the EU, but the content is was obtained according to Thai law because the company is in Thailand, and that was in the past, and the consent was explicit. So that makes me understand better the scenario. Sorry, but I want to get this clarification to be sure that I provide the useful answer. If that consent is a valid consent on the GDPR, so as I understood, it's explicit. So the consent that was collected on those terms will continue to be valid on the GDPR, and we don't need to collect obtain the consent again if the service doesn't significantly change compared to when the consent was obtained. Of course, that I would say takes care of the consent. But if the company would now be subject to the GDPR, then of course the company will have to comply with other requirements of the GDPR. Obtaining the consent is not the end of the story. But it is of course one of the requirements in order to have the proper regulation. In that case, indeed, the consent will not need to be reopened. Great. Maybe one last question in the back, please. Good afternoon. I suppose you can hear me. Hello? Okay. Thank you. There's a problem with the microphone. There's a echo, so I will try and then ask the เชิญข้างหน้าไหมครับใช้ไมค์ได้ไหมครับใช้ไมค์ได้ไหมครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลองพูดเองก่อน I will try to formulate slowly, okay? So if you can't hear me, I'll repeat it again. Hello? Okay. From government's point of view, so as you know, there are many audiences come from
government sectors who are in charge in this issue. My question is, could you please advise on how, in practice, should government in non-EU country to contribute in order to support GDPR compliance? And if possible, please give some concrete examples. Thank you. เขาคือไมค์ข้างล่างเขาจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเดี๋ยวลองฟังดูว่าเขาจะตอบ Okay, that's great. And I think that's take most of our time already. And thank you very much for your time. I think you are very busy at this time because it's just 1 week away from the 25th of May. And we feel that we appreciate your spending time with us and provide us with a lot of good clarification. I think this is quite complicated issue. In case that we need to seek further
clarification, what would be the best means for us to have access to this kind of consultation? Thank you very much and have a good day. Bye.ครับก็เราเลยเวลามาเยอะนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าพวกเราได้ข้อมูลกลับไปพอสมควรบางส่วนก็ตอบโจทย์บางส่วนอาจจะยังไม่ตอบโจทย์อาจจะยังไม่เคลียร์นะครับแต่เราก็ได้กลไกในการทำงานมาแล้วนะครับก็คือเราจะ collect หรือว่ารวบรวมนะครับคำถามต่างๆนะครับถ้าท่านมีนะครับสามารถติดต่อมาที่เมื่อเช้าท่านรัฐมนตรีได้ประกาศไปแล้วนะครับเราตั้ง DPKC ขึ้นมานะครับ Data Protection Knowledge Centerเซ็นเตอร์นี้จะทำหน้าที่รวบรวมคำถามรวบรวม expert แล้วก็ทำคำตอบให้แล้วก็จะจัดอีเวนต์แบบนี้นะครับเพื่อตอบคำตอบและเพื่อสื่อสารนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการทำงานของพวกเราแต่จากเท่าที่ฟังเนี่ยคิดว่าเราไม่ได้ต้องกังวลมากมายความเป็นไปของธุรกิจก็ยังจะเป็นไปตามปกติอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเรามีคำถามมีคอนเซิร์นก็ติดต่อเข้ามาเราจะรวบรวมแล้วก็จะพยายามตอบคำถามอย่างเร็วที่สุดนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งจาก EU นะครับที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้นะครับแล้วก็หวังว่าทั้ง3ท่านก็จะ attach อยู่กับ DPKC นะครับแล้วก็ provide comments แล้วก็ consultation ให้กับพวกเราต่อไปขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับค่ะในช่วงนี้นะคะขอบพระคุณ panelist ของเราทุกท่านเลยนะคะรวมทั้ง moderator ค่ะดร.ชัยชนะมิตรพันธ์ในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติอยู่ต่อด้านบนเวทีสักครู่นะคะเนื่องจากเราจะมีการมอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณที่ได้ให้เกียรติมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะคะ